Everything had its own story เพราะทุกอย่างมีเรื่องราวของตัวเอง by Memory Store สวัสดีครับผมเต่า Memory Band ครับกลับมาอีกครั้งครับครั้งนี้ผมมีแขกรับเชิญที่ขึ้นชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าพ่อวงการคนทำอีเวนต์ณชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้แล้วก็ยังเป็นแบบเจ้าของร้านวินเทจโมเดิร์นที่โด่งดังชื่อว่ายูเซตทางนั้นก็พบกับคุณแม็กครับยูเซตครับสวัสดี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 ครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมว่าจริงๆหลายๆคนน่ะรู้จักงานอีเวนต์หลายๆงานอย่างเช่นงานเทนะแล้วก็อีกมากมายแล้วก็รวมถึงร้านยูเซตแต่ว่าผมว่าหลายคนยังไม่เคยรู้ประวัติความเป็นมาของคนที่อยู่เบื้องหลังงานอีเวนต์มากมายที่แบบจัดในเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีใครมาสัมภาษณ์อย่างคุณนะผมว่านี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่แบบเราจะแบบมารู้จักกันมากขึ้นว่าแบบก่อนที่แบบว่าจะเกิดงานอีเวนต์พวกเนี้ยบุคคลคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนมาก่อนได้ครับก็เริ่มเลยไหมเริ่มเลยครับเป็นเด็ก90แล้วกันใช้คำรวมๆแบบรวดเร็วรวบรัดครับเป็นเด็ก90ที่จะพูดว่าไงดีใช้ชีวิตเกเรครับแล้วก็ไม่ค่อยอยู่ในกรอบของครอบครัวเท่าไหร่ตั้งแต่แรกเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะเป็นคนจังหวัดนนทบุรีอ๋อเป็นคนนนทบุรีใช่ครับอยู่แถวอะไรวะงามวงวานอะแคลายอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้นนขนาดนั้นก็ยังกรุงเทพนิดนึงใช่ใช่แล้วก็จะพูดว่าไงที่บ้านก็ถ้าในยุคนั้นก็คงอยากให้เรียนจบวิทย์คณิตกัดเจ็ดอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่ผมค่อนข้างที่จะพูดว่าไงดีไม่ได้มาในสายนั้นเท่าไหร่อ่ะรวบรัดก็คือเรียนไม่จบเรียนไม่จบด้วยใช่เรียนไม่จบแล้วเราก็ต้องไปเข้าโครงการเหมือนแบบ GDP อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเรียน 2-3 วันจบม.6 อ่ะในสมัยนู้นอ่ะแล้วค่อยไปเข้ามหาลัยแต่เดี๋ยวก่อนที่จะแบบเข้ามาชีวิตวัยรุ่นจนเรียนไม่จบเนี่ยเด็กๆเป็นคนแบบอุปนิสัยยังไงอุปนิสัยยังไงชอบอ่านการ์ตูนชอบอ่านการ์ตูนชอบอ่านการ์ตูนแล้วก็ชอบดูเสื้อผ้าถ้าลองสังเกตตัวเองอ่ะมันก็แบบชอบแต่งตัวตั้งแต่เด็กแต่อาจจะไม่ได้รู้ว่าชอบแต่งตัวขนาดนั้นแต่แค่แบบจะพูดว่าไงดีเวลาไปห้างกับที่บ้านก็จะแบบชอบซื้อเสื้อผ้าชอบแบบเลือกเองเลือกเองจะไม่ใช่แบบว่าแต่แม่จะชอบให้แบบใส่เสื้อคู่กับน้องเป็นแบบแสดงว่าชายก็เลยจะแบบว่าใส่แบบเป็นแฝดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะชอบเลือกแบบแม่อยากได้สีนี้อยากได้โทนอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือจุดเริ่มต้นของการชอบแต่งตัวมั้งถ้าลองไปรีมายดูก็แบบฟิลเลือกเสื้อผ้าเองมีแบบมีไอเดียมีความคิดในการที่แบบอยากจะใส่สีนู้นสีนี้แบบนู้นแบบนี้เองตั้งแต่เล็กอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นใช่แต่ย้อนกลับไปนิดนึงคือคุณมีน้องคนหนึ่งคือมีพี่น้อง1คนมีน้องคนหนึ่งห่างกันปีเดียวนี่แหละก็เกิดโตมาด้วยกันเติบโตมาด้วยกันใช่ก็อยู่ด้วยกันมาปัจจุบันนี้ก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ทำงานด้วยกันด้วยใช่ก็ทำอีเวนต์ด้วยกันนี่แหละโอเคทีนี้ตอนเด็กๆเนี่ยมันมีเข้าโครงของการแบบเลือกเสื้อผ้าเองแหละมันมีเรื่องอื่นด้วยไหมที่แบบเกี่ยวข้องกับปัจจุบันแบบรู้สึกว่าแบบมันมีมาตั้งแต่เด็กๆละเป็นคนชอบพูดแล้วกันเป็นคนชอบพูดเพราะว่ารู้สึกว่าการเข้าหาคนอื่นต้องใช้การสื่อสารรู้สึกอย่างนี้ตั้งแต่เด็กก็เลยเป็นคนที่แบบชอบชอบพูดเวลาเจอใครก็แบบพี่เป็นไงบ้างเหมือนแบบเวลาเจอคุณก็แบบเฮ้ยคุณเป็นยังไงบ้างไงช่วงนี้เป็นแบบเราจะชอบแบบตอนเด็กเราก็ชอบคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยเป็นคนชอบบวกกับพอชอบดูอนิเมะมันก็จะมีความเพ้อๆนะความฟุ้งๆของแบบความคิดแบบนอกกรอบอะไรเงี้ยมันก็แบบเราก็จะชอบคิดอะไรนอกกรอบในบางมุมพอจะแบบยกเหตุการณ์บางเหตุการณ์ในสมัยเด็กได้ไหมครับมีไหมคิดนอกกรอบตอนเด็กๆคิดว่าตอนนั้นอยากได้เงินไปซื้อของเล่นแล้วแบบไอ้เหี้ยยังไม่ได้มีรายได้แล้วแบบเราไปเอาของที่บ้านนี่แหละสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นของเสื้อผ้าของพ่อไปขายนะบอกนะว่าอยากได้เงินไปกินขนมคือเราก็ไปลองอ่านการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งที่มันเกี่ยวกับการขายของหรืออะไรในสมัยนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยลองไปขายดูไปแลกเปลี่ยนลองแลกเปลี่ยนน้าว่าไง
นางก็ให้มา100กูก็เออไม่รู้เก่งไรนะกูก็หยิบไปให้ แต่ก็ไปซื้อขนมใช่ประมาณนั้นครับโอเคก็แบบตอนเด็กๆก็มีนิสัยประมาณนี้แล้วคุณเรียนที่ไหนอ่ะเรียนแถวนั้นเลยมั้ยเรียนเบญจมะเรียนแถวนั้นแล้วก็มาเรียนม.ปลายแล้วเรียนไม่จบใช่ไหมพอเรียนไม่จบก็ไปเรียน GDP จบม.6 จบม.6 เสร็จไปเรียนมหาลัยก็ไปเรียนบูอีกเดี๋ยวขอย้อนไปตอนแบบม.ต้นหน่อยชีวิตของคุณเนี่ยเริ่มเกเรตอนนั้นเนาะที่บอกว่าเรียนไม่จบใช่เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรหรอช่วงนั้นก็เด็กแก๊งไงวัยรุ่นต้องไปสยามไปเที่ยวด้วยความที่จะพูดว่าไงดีมันมาบวกกับความชอบแฟชั่นต้องพูดว่าไงดีมันเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่แบบพอเริ่มชอบแฟชั่นก็อยากแต่งตัวพออยากแต่งตัวก็อยากเจอกลุ่มคนทีนี้กลุ่มคนในโลเคชันของเราแม่งไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นหรือเปล่าปะเราก็จะต้องพยายามเอาตัวเราไปอยู่ในที่ที่แบบเป็นเทสเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเริ่มโดดเรียนโดดเรียนไปสยามมันก็มีคำพูดพวกนี้แบบโดดเรียนไปสยามโดดเรียนไปเที่ยวไปเซ็นลาดไปนู่นไปนี่ซึ่งแต่ละที่ในสมัยนั้นก็จะแบบมีคนแต่งตัวอยู่ในแต่ละที่ซึ่งก็เป็นคนที่มีความคิดคล้ายๆเราว่าแบบชอบอย่างนี้หรือแบบโดดเรียนมาเจอกันมันก็เลยทำให้ไม่ได้เรียนอย่างจริงจังแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ชอบเข้าเรียนแล้วไงตอนนั้นน่ะก็เหมือนแบบเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงชีวิตวัยรุ่นช่วงวัยรุ่นของทุกคนแหละครับผมว่าแต่พอไปจุดหนึ่งมันมีความรู้สึกว่าแบบอันนี้ก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเรื่องนึงคือเริ่มรู้สึกว่าต้องทำงานหาเงินเองเว้ยตอนช่วงวัยรุ่นนั้นความรู้สึกนี้มันมาตอนไหนอ่ะจำได้ไหมขอเงินแม่แล้วแบบจะพูดว่าไงดีวะแม่บอกว่ารออีก2 วันก่อนแต่ตอนนั้นคือแบบต้องไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้แล้วอ่ะต้องใช้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเชื่อกูจะมานั่งขอเงินแม่อย่างนี้ไม่ได้ว่ะแต่ไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบต้องทำงานจริงจังอะไรเงี้ยแค่เป็นความรู้สึกแบบอยากหารายได้เสริมอยากได้ตังค์เพิ่มจากสักอย่างนึงอะไรอย่างนั้นอ่ะใช่แล้วตอนนั้นทางออกคืออะไรอ่ะทางออกคืออะไรแล้วได้หารายได้เสริมไหมโหตอนนั้นก็มีเฮียอะไรโคตรเดตินี่เลยตอนนั้นแม่งมีเพื่อนทำแบบโหยุคนั้นต้องธุรกิจเครือข่ายเพื่อนแม่งขายตรงเนี่ยหรอเพื่อนแม่งแบบนั่งโคตรเดตินี่เลยพอกูมานั่งคิดเฮียอยากทำงานหาเงินว่ะไอ้สัสเพื่อนมาจากไหนไม่รู้มึงช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นซึ่งเราก็ไปลองนั่งฟังมาในหลายๆที่ที่เขาอบรมเลยแต่สิ่งที่เราจะพูดว่าไงดีไม่ได้ทำแล้วกันแต่ก็มีอันนึงที่ได้ลองทำแต่สิ่งที่ภาพรวมคือเราได้ตกผลึกว่าแบบความคิดในการหาเงินมันเวิร์กนะอะไรอย่างนั้นในตอนนั้นเหมือนแบบเป็นนิวไอเดียเป็นแบบนิวซอร์ที่เข้ามาในชีวิตแล้วแบบไอ้เหี้ยแม่งมีมุมมองการหาเงินอย่างนี้มีมุมมองการใช้ชีวิตแบบนี้จริงเนาะคือไม่ได้บอกว่าธุรกิจเครือข่ายไม่ดีนะเว้ยแต่แค่แบบพอเราเข้าไปเราก็ได้มุมมองใหม่ๆในแบบในมุมที่แบบเราเป็นวัยรุ่นเกเรใช่ป่ะล่ะแต่พอเข้าไปคือแบบเขาคนสำเร็จคิดอย่างนี้นะคนหาเงินคิดอย่างนี้ใช่จนเราก็แอบไปทำอันนึงไม่ได้แอบหรอกก็เริ่มทำก็เป็นธุรกิจเครือข่ายนั่นแหละใช่แต่ผมว่าจริงๆเรื่องเนี้ยทำจนซื้อรถได้เลยนะเว้ยเฮ้ยจริงเหรอไอ้เหี้ยจริงทำจนก็ถือว่าคุณก็มีเทียร์เหมือนกันนะผมก็มีเทียร์อยู่อ่ะผมก็มีดาวไลน์อยู่อ่ะผมว่าจริงๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้น่าจะมีหลายคนที่แบบเคยเข้าไปนั่งฟังรวมถึงตัวผมเองนะผมก็เคยเข้าไปนั่งฟังแบบเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะใครๆก็ต้องเคยผ่านมาเว้ยแต่ผมแค่อาจจะไปเจอเครือข่ายที่ดีมั้งแล้วผมก็เลยทำกับเพื่อนแล้วมันสนุกทำไปทำมามันก็เลยได้ตังค์ในช่วงแบบ17-18อ่ะก็ซื้อรถได้ก็เฉยกูแม่งเริ่มมีจะพูดว่าไงความคิดในการหาเงินเปลี่ยนไปบวกกับไม่ได้เรียนด้วยนะตอนนั้นคือไม่ได้เรียนแล้วนะคือไม่ได้เรียนม.ปลายพอเริ่มหาเงินได้เริ่มรู้สึกว่าอยากได้ภาษาคุณทำอยู่นานไหมขายก็2 ปีมั้งอุ้ยนานนะถือว่านานนะแต่มันก็ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดเรื่องการหาเงินไงช่วงนั้นผมก็เป็นคนแบบซื้อหนังสืออ่านไอ้หนังสือเล่มสีม่วงพ่อรวยสอนลูกนี่ต้องมีแต่คือผมก็อ่านแม่งทุกเล่มอ่ะแล้วช่วงนั้นอ่านหนังสือบ่อยมากเดือนละเล่มเลยตั้งกฎกับตัวเองมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบตกผลึกและพูดเรื่องดิรู้เรื่องของการหาเงินในหลายๆมุมได้เยอะ
อินถึงขั้นไปโรงเรียนจิตวิทยาเลยนะ หรอ เรียนพวก NLP แบบเสียเงินแบบ 2-3 หมื่นแบบเป็นคอร์สอินมาก เพื่อที่จะเข้าใจว่าต้องเข้าใจคนยังไงคุยกับคนแบบไหนนู่นนี่นั่นจนเรารู้สึกว่าเราต้องเรียนภาษากูก็เลยไปสมัครมหาลัยแค่นั้นเองเฮ้ยตอบคือฟังถึงตรงเนี้ยคุณอาจจะแบบไม่ได้แบบไม่ได้เรียนในห้องเรียนในขนาดนั้นแต่ว่าคุณเป็นคนที่แบบเหมือนใฝ่รู้เหมือนกันนะหมายถึงว่าพัฒนาคอยแบบหาทักษะใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะชอบพัฒนาตัวเองแต่เราสักตั้งแต่เราออกมาเลยนะตั้งแต่เกเรปุ๊บเราสักเลยเต็มแขนเลยแล้วเราก็ทำงานเครือข่ายที่เราให้ฟังแล้วก็หาเงินคือแบบก็ใช้ชีวิตในมุมนั้นมาจนไปเข้ามหาลัยมากรุงเทพอินเตอร์กล้วยน้ำไทยเนี่ยไปเวแบบ อยากได้ภาษาอังกฤษอ่ะงั้นไปเรียนอินเตอร์ดีกว่าแต่คือตอนนั้นที่บ้านก็คือทำโปรดักชันเฮาส์อ๋อธุรกิจที่บ้านเหรอใช่แต่ก่อนที่บ้านทำโปรดักชันเฮาส์ก็คือทำถ่ายแบบโฆษณาอะไรเงี้ยไอติมบอลเป็นบริษัทใหญ่เลยปะก็ใช้ได้อยู่ก็ระดับหนึ่งแต่ก็จะพูดว่าก็มียุครุ่งเรืองและยุคเจ๊งเนาะซึ่งเราก็ไม่อยู่ในยุคกลางในหัวเลี้ยวหัวต่อตอนที่เราไปเรียนบูอีกยุคเปลี่ยนถ่ายยุคเปลี่ยนถ่ายพอเราไปเรียนบูอีกก็พูดว่าไงดีเดี๋ยวมันมีหลายเรื่องที่แบบมันไปเร็วมากเมื่อกี้ก็คือแบบโอเคผมพยายามช็อตคัทแล้วนะแต่คือผมว่าจะพูดว่าดีแม่งมีหลายพาร์ทด้วยไม่เป็นไรเราไม่ต้องช็อตคัทก็ได้เราค่อยๆไปเผื่อที่แบบว่าคนฟังอาจจะได้แบบได้ข้อคิดหรือได้มุมมองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอาจจะแบบเขาเจออยู่อะไรเงี้ยมันอาจจะส่งพลังต่างๆให้เขาได้ตอนที่คุณแบบขายตรงนะผมเรียกขายตรงแล้วกันนะคุณใช้เวลา2 ปีในการที่แบบขายตรงแต่ว่าคุณก็แบบไปพัฒนาทักษะต่างๆของคุณใช่อ่านหนังสือเดือนละเล่มแล้วก็ไปโรงเรียนคอร์สต่างๆรวมถึงจิตวิทยาด้วย yes sir ตอนเรียนจิตวิทยาคุณได้อะไรจากตรงนั้นบ้างอ่ะมันดีไหมอะไรเงี้ยได้การเข้าใจคนได้การรู้เรื่องของการสื่อสารทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องที่แก้ไขง่ายเช่นในจิตวิทยาเรามันจะไม่มีคำว่าจะสมมติแบบจะทำอย่างเงี้ยคำว่าจะมันไม่มีมันต้องแบบทำเลยหรือคำว่าเดี๋ยวอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้จริงในชีวิตจริงมันต้องแบบฉะนั้นลองสังเกตคนที่พูดว่าจะเดี๋ยวอ่ะมันจะไม่ค่อยเกิดโซลูชันในการลงมือทำเท่าไหร่ซึ่งชีวิตจริงมันแค่ปรับเปลี่ยนคำพูดหรือ สมมุติลองคิดนะคุณมีปัญหา1เรื่องไอ้เหี้ยจะแก้ปัญหายังไงดีวะเสื้อแม่งขายไม่ดีวะนี่คือการตั้งคำถามคน1 คนถูกปะแต่สมมุติถ้าเราเปลี่ยนกับการคือเปลี่ยนคำว่าจะแก้ปัญหายังไงให้ดีเปลี่ยนเป็นว่าควรแก้ปัญหายังไงให้ดีคุณลองพูดกับตัวเองดิควรแก้ปัญหาไงให้ดีในหัวมันจะคิดอีกแบบนึงเว้ยมันจะไม่ใช่การบ่นว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งขายไม่ดีว่ะแต่ในหัวคือคำว่าควรมันจะแบบเหมือนแบบไปสั่งอีกแบบนึงนะหัวมันจะเป็นอีกแบบนึงแล้วว่ากูต้องเริ่มทำยังไงกูต้องวางแผนไหมหรือกูควรต้องยังไงแต่มันจะไม่ใช่เป็นการบ่นปรับปรายหรือท็อกซิกกับตัวเองนั่นคือสิ่งที่เราได้เว้ยแล้วก็การดูคนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นจิตวิทยาที่เรียนมันคือจิตวิทยาในการสื่อสารเหรอที่คุณเรียนอะหรือในการขายของไม่ใช่การขายของเขาเรียกว่าการจะพูดว่าดิการสื่อสารและการดูคนให้เป็นดีกว่าหลักย่อๆเขาเรียกว่า NLP แต่ชื่อยาวจำไม่ได้แล้วแบบสมมุติคนก็จะแบ่งประเภทเป็นแบบคนมี 4-5 ประเภทที่แบบเปรียบเหมือนสัตว์ก็จะมีแบบเป็นหมีเป็นอินทรีเป็นนกแต่ละคาแรคเตอร์ก็จะมีอิโมชันนอลที่ต่างกันอะไรอย่างนั้นนะเหมือนเคยได้ยินเรื่องนี้อยู่ใช่มันมีอยู่นะคือเราก็จะพูดว่าไงดีก็เกิดจากการที่ทำเครือข่ายแล้วไปรู้จักกับอาจารย์คนนี้แล้วก็เขาแนะนำไปได้เรียนมาไปเปิดโลกก็คือตอนไปทำเครือข่ายก็จะพูดว่าไงเจอคนที่มีเงินประสบความสำเร็จในช่วงวัยรุ่นของเราตอนนั้นนะเราไม่รู้หรอกว่าจะเจอใครนึกภาพออกปะแต่พอไปเจอกลุ่มตรงนั้นก็คือได้ไอเดียใหม่ๆได้สังคมที่แบบมันแปลกใหม่ดีนะในช่วงนั้นที่แบบที่เราไม่เจอในห้องเรียนแบบว่าแต่คือช่วงนั้นก็ยังเมนชั่นนะว่าชอบแต่งตัวกูก็คือซื้อสูทเบอร์เบอรี่ใส่จ้ะกูก็ยังชอบแต่งตัวกูก็ยังแบบใส่เอาเด่นนะตอนนั้นก็ยังแบบก็ยังสักยังอะไรอยู่ก็คือยังคงชอบมาเรื่อยๆนี่แหละ
ก็สนุกดีครับ พอผ่านช่วงนั้นมาคือคุณไม่ขาดทุนง่ายๆอ่ะคุณได้แบบแน่นอนล่ะคุณได้ทักษะมากมายคุณได้ทัศนคติใหม่ๆแถมยังคุณแบบเก็บเงินจนซื้อรถคันแรกได้ใช่แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าชีวิตจริงนะครับแฮชแท็กว่าชีวิตจริงอันนี้คือเข้ามหาลัยยังตอนที่คุณเนี่ยเข้ามหาลัยคือชีวิตจริงแล้วผมก็เริ่มมีขึ้นความคิดที่รู้สึกว่าไม่ได้อยากเรียนมหาลัยแล้วอ่ะหลังจากที่เข้าไปได้สักครึ่งเทอมซึ่งในนั้นต้องพูดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะได้เรียนในมหาลัยอินเตอร์ได้เจอเพื่อนในสังคมที่ดีเพื่อนขับแลมโบขับเบลลี่อะไรอย่างเงี้ยนะขับ GTR เปลี่ยนรถเป็นคันๆแบบเป็นเจ้าของโชว์รูมแต่ว่าเฮ้ยมันสนุกมันได้เจอเพื่อนอย่างนั้นมันแฮปปี้แต่สุดท้ายในหัวมันมีความคิดว่าแบบแม่งเสียเวลาเสียเวลาในที่นี้คือเราแม่งรู้สึกว่าเราหาเงินเป็นแล้วอ่ะแล้วทำไมเราต้องมานั่งเรียน8 ชั่วโมงหรือแบบ 4-5 ชั่วโมงทุกวันแล้วก็ไม่ได้ตังค์ด้วยนั่นคือความคิดที่มีณตอนนั้นใช่มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าพอผ่านไปครึ่งเทอมก็เลยกลับไปคุยกับที่บ้านว่าไม่เรียนแล้วดีกว่าซึ่งก็มีปากเสียงกันปกติว่าทำไมถึงไม่เรียนนู่นนี่นั่นเนาะแต่สุดท้ายสิ่งที่เราแอปพูฟก็คือก็ตอนนั้นก็เลิกไม่เรียนแล้วก็กลับมาทำธุรกิจที่บ้านต่อก็คือโปรดักชันเฮาส์ในช่วงที่เป็นช่วงกลางที่กำลังจะเจ๊งอ่ะเข้าใจไหมกลางแบบกลางค่อนกลางค่อนอ่ะในช่วงแบบก็น่าจะ18-19มั้งจำไม่ได้แล้วเราก็แบบมารับต่อที่บ้านเลยโดยที่เราก็รีไทร์ธุรกิจรีไทร์มหาลัยแล้วก็มาทำธุรกิจที่บ้านเต็มตัวใช่เดี๋ยวเล่าย้อนไปนิดนึงตอนเด็กๆพ่อแม่คุณก็ทำแบบโปรดักชันเฮาส์มาตั้งแต่คุณจำความได้เลยปะใช่แสดงว่าคุณก็แอบซึมซับมานิดนึงไหมเขาก็เปิดเท้าผมก็นั่งรถไปรถกล้องถ่ายไปนู่นไปนี่ไปเจอแบบพวกดาราหรือแบบไปถ่ายนู่นนี่นั่นถ่ายสารคดีผมก็ไปไงก็ อยู่หลังกล้องมาตลอดใช่เพราะว่าที่บ้านทำโปรดักชันเฮาส์แล้วก็แม่เป็นผู้ประกาศข่าวพ่อเป็นถ้าที่เขาเคยเล่านะพ่อเป็นช่างภาพแล้วมาเจอกันที่ออฟฟิศทาวน์อินทาวน์จำไม่ได้นะก็เป็นคนที่อยู่ในวงการแวดวงโปรดักชันมาก่อนใช่ครับแสดงว่านิสัยที่แบบเป็นคนพูดเก่งเป็นคนเหมือนอย่างที่คุณพูดว่าเป็นคนช่างจ้ออย่างเงี้ยมันก็แอบได้มาจากการที่แบบคุณแบบไปเติบโตได้ไปอยู่กับแบบพวกนี้ด้วยไหมใช่นะเพราะว่าเกี่ยวไหมผมก็ไปแบบจะพูดว่าเดี๋ยวก็ติดไปกับพ่อกับแม่ตอนออกกองมันก็เจอหลายคนมันก็ได้เจอหลายแบบได้คุยหลายๆแบบมันก็แบบอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าได้เจอคนเยอะการพูดและการแบบช่างจ้อตรงนี้แล้วคุยกันอาจจะแบบเฟรนลี่ดีมั้งใช่กูก็ผ่านอะไรมาเยอะนะ ได้รีมายถึงตอนเด็กเนาะไม่ค่อยได้คิดอย่างนี้เท่าไหร่ด้วยก็สนุกดีใช่เป็นช่วงวัยรุ่นที่สนุกดีแล้วก็เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อที่แบบกลับมารับช่วงต่อธุรกิจที่บ้านที่ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้มีตัวเลือกในตอนนั้นเท่าไหร่ก็เลยต้องรับไปพอคุณกลับมาทำงานที่บ้านเต็มตัวคุณเริ่มจากอะไรอ่ะเริ่มจากทำอะไรอ่ะหมายถึงว่าเข้ามาทำในหน้าที่อะไรเงี้ยก็ตัดต่อเอาคุณเข้ามาเป็นอีดิเตอร์ก่อนเหรอผมชอบเรียงภาพไงผมชอบเรียงรูปอะไรอย่างเงี้ยผมชอบเรียงภาพแล้วแบบเวลาว่างๆผมจะชอบดูพ่อตัดต่อผมก็จะ เป็นเด็กยกไฟกับเป็นเด็กตัดต่อมีสองโพซิชันใช่ตอนออกกองก็ยกไฟแล้วก็บางอันก็เอามาลองตัดต่อเองอันนั้นก็เป็นช่วงแรกทำอยู่นานไหมครับก็ปีนึงนะทำอยู่จนรู้สึกว่าชีวิตนี้กูจะไม่เป็นอีดิเตอร์อีกแล้วทำไมอ่ะเชี่ยแม่งปวดตากับไม่นิ้วไอ้สัตว์ชอบเรียงรูปก็จริงแต่ว่าแม่งแบบแม่งเหนื่อยนะเว้ยแล้วคือปัจจุบันนี้มี AI มี CapCut แต่สมัยก่อนแม่งพี่เหมียโปรถ้าใครดูจะรู้เลย H.264 เฮียชื่อโปรเจกต์แล้วกูก็ต้องตั้งแล้วแม่งมีความเริ่มโหแม่งเหนื่อยแต่มันสนุกเราชอบเล่าเรื่องมันก็เลยทำให้เราเป็นโปรดิวเซอร์ต่อเป็นอะไรต่อแบบทำมาเรื่อยๆก็คือพัฒนาโพสิชันตัวเองในออฟฟิศมาเรื่อยๆแล้วก็ทำงานจนก็มาเป็นเจ้าของแล้วก็ไปดีลงานเองมีลูกค้าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำองค์กรวัยรุ่นของตัวเองแล้วพ่อกับแม่ก็เลิกทำแสดงว่าคุณค่อยๆพัฒนาทักษะของตัวเองมาเรื่อยๆจากเด็กยกไฟตัดต่อมาเป็นอะไร จำได้ไหมมาเป็นโปรดิวเซอร์มาเป็นโปรดิวซ์
ตอนทำโปรดิวซ์ของบริษัทที่บ้านเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับก็เป็นโปรดิวยังไงหรอก็ต้องเริ่มหาลูกค้ามันไม่เชิงโปรดิวอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเชิงแบบกึ่งเจ้าของด้วยมันก็ต้องมีความคิดแบบจะทำยังไงให้รอดด้วยใช่ไหมบวกกับจะครีเอทอะไรให้ในตลาดปัจจุบันเนี้ยสินค้าของเราขายได้ด้วยเพราะว่า เราอยู่ในยุคที่ตอนนั้นเนาะนะตอนนั้นโปรดักชันเฮาส์ไม่ใช่ตัวเลือกที่ลูกค้าจะซื้อทุกคนบวกกับว่าช่วงนั้นใครๆจบมาก็ต้องเรียนนิเทศมันจะเป็นฟิลแบบตลาดล้นการแข่งขันสูงทีนี้เฮาที่ดีก็จะมีลูกค้าอยู่แล้วเฮากลางๆก็จะกลางๆถูกปะเฮาเล็กๆก็ไม่มีซึ่งเรามีเดียมทีนี้จุดที่เราต้องตั้งเป้าคือแล้วเราจะครีเอทอะไรเพื่อให้สินค้ามันขายต่อในยุคนั้นอะซึ่งมันเป็นการแข่งขันที่สูงเลยเราก็ต้องมานั่งแบบครีเอทไอเดียมานั่งลงทุนในเรื่องของการทำพอร์ตใหม่ทำเด็กใหม่ทำเล่มใหม่เราก็จะมีความรู้เรื่องของการทำเล่มการครีเอทการอะไรพวกนี้ด้วยเราก็แบบต้องไปดูจะพูดว่าไงดูไอเดียดูเว็บต่างประเทศเสพรูปแบบวิดีโอรูปแบบรูปต่างๆการทำสีทำโทนคัลเลอร์เกรดมันก็คือเริ่มต้นจากความชอบเลี้ยงรูปนะแต่มันก็มาเรื่อยๆจนเราก็เสพไปเยอะขึ้นจนเราก็โปรดิวเซอร์ก็คือเราก็เอาทุกอย่างมารวมเพื่อครีเอทงานแล้วก็ไปขายลูกค้าหรือเอาไปดิวเป็นคอนเซปต์ถูกปะเราก็ทำ2 เวแรกคือครีเอทงานของเฮาขึ้นมาเพื่อเป็นซิกเนเจอร์ในการขายลูกค้าอีกเวนึงก็คือเป็นเวแบบงานออเดอร์ตามสั่งเหมือนเดิมเหมือนที่พ่อกับแม่ทำอยู่แล้วก็คืองานกรมชลงานสารคดีงานแบบปตทงานไอติมวอลทั่วไปแล้วแต่ไม่ต้องขึ้นชื่อแบรนด์ก็ได้ประมาณนั้นคือลูกค้าเดิมใช่แล้วลูกค้าใหม่ที่เราก็ทำก็คือ MV แฟชั่นถ่ายแอดอะไรอย่างเงี้ยในแบบที่เราชอบในแบบที่เราพรีเซนต์ที่เป็นสื่อใหม่ก็จะมีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นก็แฟชั่นเลยช่วงนั้นก็ดูวงแม่ทุกวันแสดงว่าจริงๆทักษะเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยมันเลยทำให้คุณแบบส่งต่อมาถึงคุณในปัจจุบันใช่เพราะมันก็ทำให้เรามีความรู้เรื่องของการทำเบื้องหลังเยอะทุกวันนี้สื่อของยูเซจทั้งหมดเราเป็นคนทำเองหมดยกเว้นคลิปบางคลิปที่ให้น้องสตาฟถ่ายให้แต่แบบรูปภาพหรือคัลเลอร์เกรดหรือการทำโทนหรือจัดทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เชื่อใจก็ยังทำเองใช่งานเบื้องหลังทั้งหมดเหล่านี้คุณก็ยังเป็นคนควบคุมเองใช่ของอีเวนต์ด้วยใช่โอเคแล้วคุณเป็นโปรดิวซ์ให้บริษัทที่บ้านกี่ปีครับ3-4 ปีครับ3-4 ปีใช่ครับก็คือแบบเหมือนทำงานที่บ้านแบบแทบจะเต็มตัวเอาง่ายๆก็เต็มตัวก็คือทำก็เรียกง่ายๆคือโปรดิวเซอร์โปรดักชั่นเฮาส์อ่ะทุกวันนี้ยังทำอยู่ปะไม่ทำแล้วอุปกรณ์เหลือเต็มบ้านเลยหรอที่ไม่ทำแล้วเพราะโควิดอ๋อช่วงเปลี่ยนผ่านตรงนี้มันแบบปุ๊บแบบแสดงว่าคุณทำยาวมาถึงโดนช่วงโควิดเลยยาวอยู่นะก็ทำจนมีเลขาทำจนแบบมีช่างภาพผู้ช่วยทีมไฟแบบทำจริงจังอ่ะก็ได้เรื่องอยู่นะแต่ก็ทนพิษโควิดไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้มีสายป่านที่ยาวมากพอคือก็เลยต้องพูดว่าไงก็เลยเอาพนักงานตามคนที่ไม่มีสายป่านก็ต้องยอมรับความจริงถึงขั้นปิดบริษัทเลยปะก็ปิดไงก็ปิดช่วงนั้นแหละเนาะผมว่าอย่างช่วงโควิดเนี่ยมันก็เป็นแบบช่วงสถานการณ์ที่โหก็ส้นตีนนะไม่มีใครคิดหรอกว่าจะเกิดขึ้นเอาว่าช่างภาพต้องมาถือตะหลิวอะเรามาลองเปิดแก๊ปขายอาหารอะอย่างนั้นเลยนะเว้ยเพราะว่าแบบบางทีแบบเช่นแม่งว่างเป็นแบบโหช่วงนั้นไม่มีใครคิดหรอกใครๆก็ขายแก๊ปลองดูดิช่วงนั้นก็มีการปรับตัวแต่สุดท้ายคือมันก็ไม่ได้เวิร์คขนาดนั้นไงคือต่อให้เราจะเอาความรู้เรื่องโปรดักชันมาถ่ายรูปให้สวยมาทำวิดีโออาหารให้ดีแต่สุดท้ายเราไม่ใช่มืออาชีพในการขายอาหารนี่เขาบอกปะมันก็ไม่ได้ทำให้เราอยู่รอดในเรื่องของช่วงโควิดตอนนั้นขายอะไรเล่าให้ฟังหน่อยปรับตัวยังไงโหมันอีกไอ้เหี้ยช่วงนั้นไอ้สัตว์ขายยังไงอ่ะตอนแรกขายแก๊ปปกติของไปญี่ปุ่นแล้วไปเจอแกงกะหรี่ที่โอซาก้าแล้วเชี่ยมันชอบรสชาตินี้ว่ะสัตว์กลับมาให้มึงทำวิดีโอพรีเซนต์เลยเดี๋ยวเราเปิดร้านแกงกะหรี่ในแก๊ปกันขายคนแถวนี้แหละลองดูอย่างนั้นเลยขายแกงกะหรี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วย
ชื่อร้านกะหรี่เบอร์ตอง กะหรี่เบอร์ตอง แล้วเมนูนี่กูมีทีมครีเอทีฟนะกูมีทีมคิดคอนเทนต์ทีมครีเอทีฟคิดเลยพี่งั้นผมว่าเอาชื่อเป็นแบบเมนูดาราหนังโป๊ไหมเป็นแบบโซล่าก็เป็นหมูทอดอะไรเงี้ยเป็นชื่อเมนูตอนนี้ยังมีเพจอยู่เลยลองเสิร์ชดูดิมีคนมารีวิวลงวงในเลยตอนแรกทำเล่นๆที่แกร็บทำไปทำมาเชี่ยเวิร์กว่ะเปิดร้านนี่เปิดร้านเลยเปิดร้านที่เสนานิคม ภายใน6 เดือนอีกชีวิตฉันค่อนข้างเริ่มธุรกิจที่แบบไม่ได้คิดได้เร็วแล้วก็เจอความล้มเหลวมาเยอะจริงๆก่อนหน้านั้นก็มีอีกหลายอย่างที่ทำเล่าให้ฟังหน่อยดิมีอะไรบ้างเคยเปิดร้านเหล้าตลาดกลางคืนก็เจ๊งก็มีโหก็หลายอย่างนะร้านแกงกะหรี่เอาร้านแกงกะหรี่ก่อนร้านแกงกะหรี่ก็ไปเปิดที่เสนาทำแอดอย่างดีทำพรีเซนต์คือตอนช่วงโควิดนี่แหละใช่ตอนช่วงโควิดที่เริ่มดีแล้วอ่ะก็เอาเงินแบบมาเปิดแกงกะหรี่แต่ว่าเป็นพนักงานที่อยู่ในบริษัทไม่ก็ให้พนักงานที่อยู่ในบริษัททำแอดทำอะไรให้แต่ว่าเราก็จ้างเชฟจ้างอะไรมาทำก็ทำอยู่ 7-8 เดือนมั้งแล้วก็เลิกทำเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องบิสเนสของฟู้ดเท่าไหร่มันก็เจ๊งเป็นค่าประสบการณ์ EXP ไปเรียนรู้อะไรจากธุรกิจแกงกะหรี่เบอร์ตองเรียนรู้เรื่องว่าเราอาจจะต้องมีความรู้เรื่องของการคำนวณต้นทุน material มากกว่านี้มั้งเพราะเราไม่ได้จบเรื่องฟู้ดมาไงเราเป็นแค่คนชอบกินแล้วก็ทำช่วงนั้นก็ดูแบบโคชชิ่งหรือดูแบบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องทำธุรกิจอาหารนะแต่สุดท้ายคือมันก็ไม่ได้เอ็กเปิดพอแต่สิ่งที่ไวรัลที่ได้เป็นลงวงในหรือลงอะไรมันคือชื่อเมนูอาหารกับความคุ้มหรือความอร่อยมั้งในตอนนั้นมันก็เลยทำให้แบบค่อนข้างที่จะเวิร์กในช่วงนั้นระดับหนึ่งแสดงว่าเอาจริงๆคุณพลาดตรงการคำนวณต้นทุนใช่แต่ว่ามันก็ขายดีแหละเพราะว่ามันเหมือนคนซื้อแสนอยู่นะคุณเดือนหนึ่งฮะใช่เพราะว่าคนซื้อก็แบบคงแบบกำไรอ่ะก็มาถ่ายรูปด้วยคือผมก็ทำเป็นคอนเทนต์แบบเป็นเหมือนเป็นร้านคาเฟ่เลยเป็นแกงกะหรี่เลยเนี่ยเป็นกระจกใสใหญ่ๆเลยแล้วก็เป็นแบบญี่ปุ่นเลยแบบฟิลญี่ปุ่นเลยใช่แล้วก็ขายเบียร์อะไรเงี้ยกินแกงกะหรี่กับเบียร์แล้วเจ๋งแล้วคุณเล่าย้อนกลับไปนิดนึงคุณบอกว่ามีธุรกิจอื่นอีกที่เคยทำมีธุรกิจอะไรบ้างครับก็ช่วงทำเขาใช่ไหมมันก็จะมีคนที่มาเสนอนี่แหละเสนอที่จัดอีเวนต์เสนออะไรหรือแบบมาทำตลาดให้ทำแอดนู่นนี่นั่นผมก็จะมีแบบได้ไปทดลองพื้นที่หรือแบบได้ไปเจออะไรใหม่ๆก่อนคนอื่นใช่ไหมผมก็จะแบบเฮ้ยตรงนี้แม่งน่าทำวันนี้ว่ะตรงนี้แม่งน่าทำวันนี้ว่ะในความว่าสมมติก่อนอ่ะรุ่นพี่จะเปิดตลาดกลางคืนเชี่ยตรงนี้แม่งน่าขายร้านเหล้าสัตว์ได้เงินแน่เลยเจ๊งเปิดทีเจ๊งเฮ้ยตรงนี้แม่งน่าขายผัดไทยว่ะเชี่ยแม่งเหมาะกับโจทย์เจ๊งเอาร้านเหล้าก่อนร้านเหล้านี่คุณเปิดแถวไหนอ่ะตรงตลาดกลางคืนตรงอะไรวะตรงข้ามแดนเนรมิตนานแล้วเจ๊งนานไหมเปิดนานไหมร้านชื่ออะไรจำได้ปะจำชื่อร้านไม่ได้เปิดกับน้องชายนี่แหละก็แบบเปิดเล่นแบบฟิลร้านนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยฮะร้านเหล้าตลาดกลางคืนเลยอ่ะก็แบบมีบาร์มีโต๊ะแบบขายเบียร์แบบไว้รุ่นนานแบบง่ายๆในสมัยนั้นเลยแบบตลาดรถไฟอ่ะอารมณ์นั้นอ่ะเพราะว่าแต่ก่อนเพื่อนก็ขายของตลาดรถไฟไงตลาดรถไฟแรกเลยนะแล้วฉันก็แบบไปกินเบียร์ไปอยู่ไปอะไรเป็นคอมมูนิตี้อ่ะแล้วก็แบบจะพูดอะไรก็รู้จักว่าถ้ามันมีตลาดกลางคืนก็เป็นช่องทางการหาเงินที่ดีอะไรอย่างนั้นก็แบบเอาของไปขายไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีไอเดียอย่างนั้นด้วยซึ่งมันก็มีแบบนั่นแหละไปลองเปิดร้านเหล้านานไหมร้านเหล้า4-5 เดือนเจ๋งเพราะเจ้าของตลาดไม่ได้ทำแบบมืออาชีพคือเจ๋งทั้งตลาดเลยใช่เจ๋งทั้งตลาดช่วงนั้นใครๆก็ทำตลาดกลางคืนอ่ะมันบูมเนอะแล้วก็ตลาดหัวมุมก็มีตลาดแบบเกิดใหม่เยอะตลาดเรียบด่วนตลาดตรงนู้นตรงนี้คือเต็มไปหมดเราก็แบบประมาณนึงก็ต้องไปกับเขาด้วยจะพูดว่าไงดีเป็นคนชอบหมายถึงว่ามันเจ๊งมันก็ต้องไปใช่แต่ด้วยความที่ไม่ได้เป็นคนที่เจ๊งแล้วรู้สึกว่าแบบแม่งขาดทุนอีกแล้วแม่งอย่างนี้ไม่ใช่เป็นคนที่มีความคิดอย่างนั้นเพราะรู้สึกว่าก็เจ๊งก็แค่เรียนรู้แล้วก็ลงหาเงินทำใหม่คือเป็นคนที่เริ่มต้นด้วยความไม่พร้อมไงนึกภาพออกป่ะแบบเรียนก็ไม่จบ
ไปเริ่มต้นทำงานก็ไม่ได้พร้อมที่จะเป็นเจ้าของออฟฟิศพอไปเจออะไรใหม่ๆก็พอมันเป็นโอกาสที่ดี ก็อยาก เหมืน ทำ แบบก็อยากลองทำให้ก็เทสดูดิก็เสี่ยงดูอะไรอย่างนั้นนะเป็นคนประมาณนี้มั้ง นอกจากร้านเหล้าแล้ว นอกจากร้านแกงกะหรี่เบอร์ตองแล้วก็จะมีผัดไทยด้วยเคยขายผัดไทยด้วยขายที่ไหนครับตลาดกลางคืนครับตลาดกลางคืนเหมือนกันไก่สเต๊กก็เคยครับขายจนไก่สเต๊กทำกับแม่จนแบบออกอีเวนต์ออกอะไรเลยร้านเบอร์เกอร์เขาเคยเปิดครับเยอะว่ะเฮียน้องเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่เฮ้ยกูมีสูตรเบอร์เกอร์ว่ะไปได้สูตรมาอินถึงช่วงนั้นอินเบอร์เกอร์อินถึงขั้นให้เชฟที่เป็นแบบทำขนมปังทำสูตรเบอร์เกอร์ให้เลยนุ้ยทำสูตรขนมปังให้เลยขายอยู่ที่ข้าวสารขายดีไหมดีขายนานไหมชอบทำอาหารด้วยหลักๆอ่ะชอบแดกก็ชอบทำด้วยเป็นร้านแกงกะหรี่ร้านเบอร์เกอร์ก็คือคิดสูตรเองนะคุณยังมีรูปแบบพวกนี้ไหมรูปเก่าๆที่ขายของมีเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตมีเดี๋ยวผมส่งให้มีเปิดที่ข้าวสารก็เปิดร้านเบอร์เกอร์กับเพื่อนเห็นภาพคุณแบบผมก็แบบเห็นภาพยืนขายเบอร์เกอร์อยู่ข้าวสารเหมือนกันนะแล้วก็แบบก็ขายได้แต่ก็เจ๊งเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องอาหารแต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรทดลองใหม่ก็ทำหลายอย่างนะใช่เอาเงินจากการทำเฮาส์นั่นแหละมาทำในช่วงนั้นแต่พอมาเจอโควิดที่เลย์เอาท์ทุกคนออกใช่ไหมผมก็เหลือเงินก้อนสุดท้ายจริงๆในชีวิตจำได้ไหมว่าเท่าไหร่100,000ในชีวิตเลยที่แบบเคลียร์ลูกน้องเคลียร์อะไรแล้วเหลือหนี้ด้วยนะมีหนี้อีกหลายบาทเลยของหนี้ของค่าอุปกรณ์ของการที่แบบทำธุรกิจโปรดักชั่นเฮาส์หลายอย่างมีหนี้หลังข้างหลังอีกแต่ว่าอินคัม value cash เนี่ย100,000เหลือก้อนสุดท้ายก็นั่งคุยกับไอ้มิกเนี่ยน้องชายชื่อมิกทำอะไรดีวะแล้วคือตอนนั้นก็มีโทรศัพท์เข้ามาไอ้เหี้ย Destiny ก็ที่สยามพทักเข้ามาว่าแบบอยากชวนไปจัดอีเวนต์ในพื้นที่บรรทัดทองไอ้แบบตรงดราก้อนทาวน์ที่จัดงานเทฝั่งบรรทัดทองเขาอยากให้เราลองไปจัดถ้าให้เท้าความคือผมอะตอนทำโปรดักชันเฮาส์อะไม่ได้แค่รับผลิตไม่ได้รับผลิตอย่างเดียวแต่คือรับจัดอีเวนต์ด้วยนะที่บ้านก็คือจัดงานเขาดาวให้เซนทรัลนู่นนี่นั่นคือจัดอยู่แล้วด้วยทีเนี้ยในช่วงที่ผมไปทำเป็นเจ้าของโปรดักชันเฮาส์เนี่ยผมก็ไปจัดงานยีนจัดงาน Royal Enfield แบบในแบบที่ผมชอบอะนึกภาพว่าก็จะมีพอร์ตพวกเนี้ยประมาณนึงแต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะทำให้เราได้อะไรเพราะว่ามันเป็นความชอบก็เหมือนงานซาโลมอนที่เป็นคอมมูนิตี้ช่วงนั้นเราอินยีนเราก็มีคอมมูนิตี้ยีนมีแบรนด์ยีนของตัวเองอีกไอ้เหี้ยโอ้อินมีแบรนด์ยีนของตัวเองทำรองเท้าหนังสั่งหนังจากอเมริกาอะไรนะเชลโคโดแวนกูก็สั่งมาจากฮอลวีนเลยนะกูเมลสั่งเองเลยเพราะโตชิงกิเฮียอะไรกูก็เมลส่งเองสมัยนั้นแบบแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยที่เป็นช่างหนังเย็บทำโปรดักต์เองอินช่วงนั้นก็อินแบบอารมณ์แบบเวิร์กแวร์อินทำแบรนด์อีกชื่อแบรนด์อะไรครับมิสเตอร์เอ็มก็สนุกก็เอาความชอบมาละเลงการแต่งตัวนู่นนี่นั่นเนี่ยถ้าผมทำหลายอย่างไงเล่าตอนทำแบรนด์ให้ฟังหน่อยครับมันเริ่มจากอะไรทำไมถึงแบบลงมือทำโอเคมันเริ่มจากความชอบการแต่งตัวมันเริ่มจากว่าช่วงนั้นเริ่มเสพการแต่งตัวมากพอสมควรแล้วรู้สึกว่า เสื้อผ้าที่มีในตลาดไม่ตอบโจทย์อาจจะเป็นเหมือนคนทั่วไปที่อยากเริ่มต้นทำแบรนด์แล้วเราก็เลยลองทำแบรนด์ขึ้นมาก็เริ่มจากทำเสื้อยืดขายเสื้อเฮนรี่ทีจำได้เลยสั่งกระเป๋าเฮนรี่ทีแล้วก็สกรีนหลังทำขายแล้วก็พอเริ่มทำก็ได้เริ่มรู้จักวงการยีนแล้วก็วงการเครื่องหนังแล้วก็วงการmaterial แล้วกันวงการผลิตก็คือได้ไปรู้จักเบื้องหลังการผลิตทั้งหมดทีนี้ก็เลยแบบทำโปรดักต์ออกมาเรื่อยๆทั้งกางเกงยีนทั้งผ้าโบโลทั้งเครื่องหนังทั้งอะไรตามแบบที่เราชอบก็คือแบบอินสปายจากเจแปนเวิร์กแวร์เลยก็ชอบในยุคนั้นเลยก็จะมีอยู่ยุคนึงเนาะมันบูมมากก็ขายดีนะ
ขายในเดอะมอลล์ด้วยนะ ขายในเซ็นทรัลด้วยนะ ทำเล่นๆแต่ขายดีอยู่ แล้วก็ไม่ได้ทำต่อจนก็อย่างอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ว่าถ้าทำต่อมันก็คงคอนติเนียเป็นแบรนด์ณปัจจุบันนี้ได้เพราะก็มีต่างชาติสั่งมีต่างชาติออเดอร์ที10-20 ตัวอะไรอย่างเงี้ยมูดดีนะเว้ยอันนี้ผมเปิดให้คุณดูผมทำเล่นๆนะแต่ว่าผมก็เอาความรู้เรื่องโปรดักชันเฮาส์กับเรื่องความชอบมาทำให้คุณดูทำไมไม่ทำต่อผมก็ทำมาเรื่อยๆอ๋อมิสเตอร์เอ็มจะกดแบบนี้ใช่เห็นปะผมก็จะมีตั้งแต่ชอบยีนอย่างนี้ช่วงนี้คือชอบแคปิตอลแหละก็จะมีรีเมคมีอะไรมันจะเป็นตามความชอบของผมเลยเว้ยเนี่ยมีแบบผมทำจริงจังอยู่เป็นคอลเลกชันเลยก็คือเอาความชอบมาทำเป็นคอลเลกชันแล้วก็มาทำขายจริงจังเนี่ยเครื่องเงินก็มีเนี่ยแบบเสือร้อยยังมาเอาคิดดูดิบูธยังมีเอาไต้หวันคาร์บอยก็มาทีแบ็กก็มูโอ้ยกูเอาความชอบที่ชอบวินเทจมาระบายกับแบรนด์นี้หมดเลยประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่ได้ทำต่อแค่นั้นเองเพราะรู้สึกว่าไม่ได้มีเวลาแต่ว่าเหมือนสิ่งนี้เพิ่งเกิดได้ไม่นานใช่ไหมไม่กี่ปีก็นานแล้วนะกี่ปีแล้วเริ่มปีอะไรจำได้ไหมโอ้เดี๋ยวเลื่อนไปดูแล้วเดี๋ยวบอกจำไม่ได้นานอยู่ใช้เวลากี่ปีในการทำมิสเตอร์เอ็มก็ 2-3 ปีนะจะใช้คำว่าใช้เวลาก็ไม่ถูกเพราะว่านี่ไงนะ59ก็ได้อยู่นะช่วงนั้นเป็นอารมณ์แบบมีเงินเหลือเอามาลองทำเสื้อแล้วก็ทำได้แค่ไหนก็ทำขายแค่นั้นเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนั้นฉะนั้นตอนมีเงินก็จะมาทำจะไม่ได้ทำตลอดทีนี้มันก็เลยไม่ได้คอนติเนียต่อแค่นั้นเองเพราะว่าพอมันมาเจอเฮาส์เจอโควิดเจออะไรมันก็ไม่ได้ทำแต่มันก็มีโอกาสดีๆเข้ามาตลอดคืออย่างตอนเราเปิดยูเซจเราก็เพิ่งทำแบบคอลเลคชันสมัยนี้ไปขายที่ยูเซจเหมือนกันซึ่งมันก็มีลูกค้าต่างชาติอยากออเดอร์แบบ10-20 ตัวแต่คือเราก็ไม่ได้มีเวลาขนาดที่จะแบบไปทำแบบเดิมแล้วอะไรอย่างนั้นนะนึกภาพบอกปะมันก็ต้องดูว่าไม่ได้มีคนมา management เองคือถ้ามีคนมาต่อยอดหรือทำเราว่ามันคงไปได้ดีกว่านี้ทำแบรนด์สตรีทด้วยนะนั่นคือสิ่งที่คุณเรียนรู้แบรนด์สตรีทคืออะไรครับทำชื่อว่าแบรนด์ Crunch เห็นปะผมทำเยอะผมโหคุณเนี่ยผมอะจะพูดว่าผมมาล้มเหลวจนเป็นเรื่องที่ชินนะเว้ยคือไม่ได้รู้สึกว่าแบบที่เปิดให้ดูคือจะโชว์ว่าสำเร็จหรือลงทุนเยอะหรือเฮียนะแต่แค่ให้ดูว่าเรามีความชอบในเรื่องนี้เราก็เลยไปลองทำนี่อันนี้ชอบสตรีทแบรนด์เนี้ยก็กำลังปลูกปั้นอยู่เพื่อนทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของโรงงานอันนี้คือทำอยู่ณปัจจุบันก็ถูกไหมทำมา3 ปีแล้วแต่ก็ออกมาแค่2 คอแล้วก็อินดี้มากเลยเขาก็ไม่ว่างผมก็ไม่ว่างวันนึงคุยกันทีแบบ2-3 ชั่วโมงเราจะเริ่มทำแล้วว่ะพออีกทีนึงคือกูก็ทำอีเวนต์อันนั้นก็ทำเสื้อก็ไม่ได้ทำแต่คือเนี่ยก็คือแบบพอเรามาตั้งใจเราก็เอาความรู้แบบอันนี้ก็เป็นแบบ second brand ที่เราก็เอา position ความรู้หรืออะไรมาจัดมาทำมันก็ตอบโจทย์ต่างชาติก็ซื้อแล้วก็ขายดีด้วยแต่ก็ไม่ได้ทำต่อเพราะว่าไม่ได้มีคนมา position กับมันเดี๋ยวย้อนกลับไปตรงเงินก้อนสุดท้ายหลังจากที่ก้อน100,000ตอนนั้น100,000คือแบบทั้งครอบครัวเลยปะหรือว่าแค่คุณกับน้องผมกับน้องตอนนั้นผมคนเดียวผมคนเดียวเลยแต่ปรึกษาน้องคุยกับน้องว่าจะทำอะไรคือตอนนั้นคือผมก็ยังอยู่ในมุมแบบเป็นเจ้าของออฟฟิศใช่ผมก็จะมีเงินส่วนตัวของผมไว้ใช้กินไว้ใช้แล้วก็เงิน100,000เนี่ยคือเงินสำหรับธุรกิจเนี่ย100,000เนี่ยที่จะไปต่อยังไงซึ่งแบบกูก็ต้องคิดต่อเพราะตอนนั้นน้องก็ยังเรียนอยู่เลยน้องเรียนพอช่างโฟโต้พอช่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งคิดแทนเพราะพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ทำแล้วไงแล้วก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาใช่ว่ามาเสนอพื้นที่ที่บรรทัดทองตรงดาร์คอนทาวน์กับตรงจุฬาซอย5ซึ่งถ้าย้อนไปสมัยนั้นมันคงแตกต่างจากณปัจจุบันมากเนาะตอนนั้นมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมืดมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วเราก็
ไม่ได้ไปความคิดด้วยความที่จะลงทุนอะไรเลยนะไปความคิดแค่ว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองและลองไปดูว่ามันสามารถทำเงินยังไงกับมันได้บ้างในความคิดเราเวลาเราไปเจออะไรใหม่ๆเราจะคิดอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องไปจัดอะไรมากอ่ะก็ลองดูว่ามันมีรูปแบบเวยังไงในการที่ มีช่องทางให้เราให้ value มันคือคำนี้เลยนะเว้ยในหนังเรื่องยูนิคอร์นอ่ะเงินอยู่บนอากาศจริงๆสำหรับเราอ่ะถ้าเพลงมาเลยอะซาวมาเลยตอนเนี้ยจริงๆถ้าลองฟังสิ่งที่เราเล่าคือเราลองทำหลายอย่างนะเราล้มเหลวหลายอย่างแต่เราก็ไม่ได้มานั่งรู้สึกว่าแบบมันแบดหรือมันอะไรเพราะสุดท้ายถ้าลองฟังคือเราทำจากความชอบทั้งนั้นเราไม่ใช่คนเอ็กเปิดสักด้านหนึ่งเลยสิ่งที่เราเปิดแค่ชอบและทำแล้วมันก็ตอบโจทย์ด้วยการที่ได้เงินแต่ไปต่อไม่ได้เพราะกูไม่ได้เอ็กเปิดและมีความรู้มากพอจนไปดูที่เชี่ยภาพแม่งมาเลยแม่งเป็นถนนยาวๆ300 เมตรมีต้นไม้2 ฝั่งภาพแม่งเหมือนแบบสิ่งที่คิดเลยคือเราอยากจัดงานตลาดกลางคืนอยู่แล้วที่แบบเป็นถนนยาวๆแล้วแบบแขวนไฟปิงปองยาวๆแบบยาวๆไปเลยเหมือนงานที่ต่างประเทศแล้วแบบดูมาตลอดแล้วแบบเมื่อไหร่ประเทศไทยแม่งจะมีสักครั้งวะไอสัตว์แล้วแม่งเหยียบปั๊บไอสัตว์ภาพมาฟุบเท่าไหร่ต้องทำยังไงบ้างอยากทำก็คุยด้วยความที่ เชื่อในเซนส์ดีกว่าว่าแบบไม่รู้หรอกขาดทุนไหมแต่เชื่อในเซนส์ว่าเชื่อนี่แหละคือสิ่งที่กูอยากทำและกูอยากได้และคิดว่าคนอื่นน่าจะชอบสิ่งที่ตอบโจทย์ตอนนั้นคือแม่งไม่มีตลาดกลางคืนมาสักพักหนึ่งแล้วพอโควิดใช่ไหมคนก็อัดอั้นแบบไม่ได้มีที่เที่ยวบวกกับเราแม่งมีภาพในหัวว่าอย่างเงี้ยคนน่าจะชอบเราเริ่มต้นด้วยแค่3 สิ่งนี้กับเงิน100,000ขาดทุนรอบแรกขาดทุนรอบแรกคุณทำอะไรบ้างเหมือนกันก็เอาเงิน100,000นั้นขาดทุนรอบแรกคุณทำอะไรบ้างอะตอนนั้นคุณเล่าให้ฟังหน่อยว่าคุณเริ่มต้นยังไงหลังจากที่แบบคุณดูที่แล้วผมก็เหมือนในหนังนะครับรวมตัวทีมงานคนที่รู้สึกว่าจะทำงานกับกูได้และไว้ใจได้เพราะเราคนเดียวไม่สามารถทำอีเวนต์ได้ไงอย่างเราคือเราอาจจะมีหัวเรื่องครีเอทีฟกับเรื่องของแบบไอเดียใช่ไหมกับเรื่องของการแบบเจรจาสื่อสารแต่มันก็จะต้องมีตำแหน่งอื่นในการที่มาช่วยซัพพอร์ตทีมครีเอทีฟต้องมีครีเอทีฟ1 คนช่วยคิดคอนเทนต์กระทำสื่อพวกมีเดียเอาน้องมาทำเพราะว่ามันเรียนพอช่างไงมาทำแล้วตอนทำโปรดักชันเขาเป็นผู้กำกับก็แบบมีภาษีพอสมควรมึงมาทำปึ๊บหายคนนึงก็คือประสานงานที่ต้องมาช่วยเราประสานกับพื้นที่นู่นนี่นั่นประสานงานอีกคนนึงก็คือคนที่มีความรู้เรื่องล็อกที่แบบคอยจัดล็อกจัดผังคนที่เคยแบบทำงานตลาดมาถูกไหมแล้วก็คนทำพร็อพแล้วก็จะหา บุคคลคร่าวๆพวกนี้มาติดตัวแล้วก็มา small talk ก่อนว่าเราจะมีงานนี้กูจะจ้างพวกมึงนะแต่เป็นงานเริ่มต้นครั้งแรกอาจจะบัดเจ็ตไม่ได้เยอะแต่ถ้ามัน โอเคเดี๋ยวจะเพิ่มให้เรื่อยๆแต่ก็ลองกันก่อนครั้งแรกอันนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายซึ่งก็ลองทำกันนั่นคือการที่ เริ่มต้นทีมไฟก็มาจากเราทำเฮ้าอยู่แล้วเรามีทีมไฟอยู่แล้วพอมี คอนเนคชั่นอยู่ ใช่มันก็เลยมาเป็นทีมไฟเดิมแล้วคุณเริ่มหาร้านค้ายังไงอะตอนนั้นนะ เพราะว่าแบบเดี๋ยวชื่องานเนี่ยมาตอนไหนมาตอนนั้นแหละก็กลับมานั่งคิดที่บ้านชื่ออะไรดีก็ช่วงนั้นมีงานโละแล้วที่พี่ปูทำใช่ไหมก็ไม่อยากซ้ำแล้วก็มีงานที่แบบเกี่ยวกับขายของอย่างอื่นที่เป็นแบบใช้คำว่าแบบของถูกของมือสองนู่นนี่นั่นอยู่แล้วก็แบบมีหลายงานที่ใช้ชื่อที่เกี่ยวกับการขายของเยอะแล้วก็แบบอยากได้งานที่ไม่ได้เกี่ยวกับการขายของอย่างเดียวในวอร์ดดิ้งหนึ่งแล้วก็คิดว่าแบบชื่อเทดีกว่าเทของทิ้งหรือว่าโดนเทก็ได้ก็เลยเป็นตลาดที่ใช้คำแบบคอนเซ็ปต์ว่าเอาของมาเททิ้งอะไรอย่างเงี้ยมาเทใจเทตัวก็เลยชื่อเทใช่ซึ่งเราก็เลยคิดต่างนิดนึงมั้งเพราะว่าคำว่าเทมันคือ
ไม่ใช่แค่เทของทิ้งอะแต่เป็นแบบโดนทิ้งได้ด้วยอะเขาจะมันได้แบบ two way two way ทีนี้ตลาดเราก็เลยทำคอนเซ็ปต์แบบเป็น second hand free market ด้วยและก็มีต้นเทด้วยมีกิจกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่แค่เป็นขายของอะมีต้นเทก็คือให้คนมาเขียนความเศร้าระบายกันแขวนต้นไม้ให้มาเขียน IG แจกกันว่าคนนี้โสดคนนี้โดนเทมาเขียนระบายมีโฟล์กซองให้คนแบบมาเดินช้อปปิ้งฟังเพลงเศร้าแบบคอนั่งเปื่อยๆแบบมันก็จะมีกิจกรรมสำหรับคนโดนเทนอกจากเทของไม่พอวะเอาของมาเทแล้วตัวกูที่โดนเทก็เอามาเทด้วยโอเคอันนั้นคือคอนเซปต์ของเทใช่อย่างงานครั้งแรกนี่มีทั้งหมดกี่บูธอ่ะ70ทำถนนเส้นเดียวเอง70ก็คือณวันแรกเนี่ยมี70บูธไม่เต็มด้วยได้ล็อกประมาณ40ล็อก50ล็อกเองก็คือได้จากการแบบทีมหาล็อกก็คือไปช่วยกันหาด้วยจากเพื่อนด้วยจากอะไรด้วยเพราะเราไม่ใช่คนจัดตลาดนึกภาพว่าเราเป็นแค่อยากทำในสิ่งที่ภาพในหัวที่เราคิดให้มันเกิดขึ้นแล้วเราคิดว่าน่าจะขายได้มันเป็นการลงทุนอ่ะก็ไม่เต็มแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่ง Talk of the Townเพราะมันไม่ได้มีในไลฟ์อย่างนั้นมานานแล้วนึกภาพว่าแบบเหมือนคนแม่งถูกสตาร์ฟอยู่ในชีวิตแบบ2 ทุ่มกลับบ้านอยู่บ้านห้ามออกไปไหนนู่นนี่นั่นแต่คือ นี่คือ New Press ที่แบบไนท์ไลฟ์แม่งแฮปปี้นิ่งมากคือมี50ล็อกแต่ทุกล็อกแม่งขายดีเฮี้ยเหมือนแบบชีวิตนี้แม่งไม่เคยขายของอ่ะเขาบอกว่าขายดีมากแล้วแบบคนเยอะมากจนแบบเชี่ยทำต่อภาพในหัวคือทำต่อแต่ขาดทุนครั้งแรกคือขาดทุนก็ขาดทุน100,000อ่ะใช่แต่ก็ได้เงินจากการขายล็อกหรืออะไรที่มาโคเวอร์แต่ก็ยังขาดทุนซึ่งตอนแรกจัดถนนเส้นเดียวก็ประมาณ100 กว่าเมตรอะไรอย่างงี้ครั้งที่2ก็คือจัด2 เส้นเลยจัดยาวลองดูแต่ครั้งที่2ล็อกก็ยังไม่เต็มนะแต่ก็เริ่มไม่ขาดทุนแล้วก็เริ่มได้กำไรกลับมาบ้างก็ดีมากๆเรียกว่ามันเป็นไว้ที่คนไม่ได้เห็นอย่างนี้มานานมากแล้วภาพในหัวที่เราคิดคือมันเวิร์กในเซนส์ของเราแล้วมันขายได้จริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้ใช่คุณจำได้ไหมว่างานครั้งแรกเนี่ยมีคนมาเดินประมาณกี่คนได้แบบมีเก็บข้อมูลอะไรพวกนี้ไม่มีเลยแต่เยอะแน่นเต็มถนนเยอะถ้าให้ดาวก็หลักพันคนแต่ไม่ถึง10,000หรอกคือเป็นภาพที่เรียกว่าไงก็คนเดินตลาดกลางคืนที่เยอะๆเหมือนอารมณ์แบบเยาวราชคนเยอะแต่เราไม่ได้เห็นนานแล้วนั่นคือในมุมที่เราไม่มีประสบการณ์เลยเราเลือกจากเซนส์แต่คนมาเพราะสิ่งที่เราคิดกับร้านค้าที่เราคิดงั้นเราลองไปต่ออีกหน่อยไหมนั่นคือความคิดในหัวก็เลยยอมกัดฟันเฮียขาดทุนอีกทีนึงก็ได้ไว้สัตว์แต่กูก็ต้องเอาหาเงินทุนไงในการทำต่อถูกปะเพราะมันขาดทุนแล้วก็ไทยอ้ำไปตึงเอารถของคุณเลยนะเอาไทยอ้ำไปตึงเชี่ยก็เอาไปตึงแล้วก็เอาเงินมาทำอีเวนต์ต่อตอนนั้นเอาไปตึงกี่บาทครับก็ได้มา200,000ก็เอา200,000นี่แหละมาลงกับงานเทครั้งที่2ใช่ก็มาทำต่อก็มาทำต่อแล้วก็ทำคอนเทนิวมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้เลยถ้าให้แบบเราแบบรวดเร็วก็ทำจนทุกวันนี้เลยแล้วก็มีพื้นที่อื่นๆเกิดขึ้นมากมายแล้วก็มีแลนด์ลอร์ดหลายๆที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้าได้นะครับใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่พื้นที่ที่จัดในพื้นที่ที่เป็นจุดไข่แดงที่เป็นแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบแอลกอฮอล์เข้าไม่ได้ใช่ปัจจุบันนี้ก็เป็นธีมแบบ Bangkok Free Market มากขึ้นแล้วก็มีไบเออร์ต่างชาติมีอะไรมาเยอะขึ้นแล้วก็เป็นตลาดหาของจริงๆอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยวันแรกก็จะเป็นวันที่ญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียหรืออะไรมาแบบมาตัดของอ่ะลองไปดูดิคุณต้องลองไปดูแบบงานเทใหญ่แบบมันมี200 ล้านคนก็จะเตรียมของมาขายเยอะมากมันเหมือนเป็นเทศกาลหาของเทศกาลขายของไปแล้วคุณพูดว่างานเทใหญ่หมายถึงว่ามันจะมีงานเล็กกับงานใหญ่ใช่อย่างงานใหญ่ก็ปีนึงมี5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยซัมเมอร์3วินเทอร์2คุณแบ่งยังไงระหว่างเล็กกับใหญ่
แล้วมันมา ใหญ่ก็มี concept 200 ล้านอยู่ outdoor ถ้าเล็กก็คือมีประมาณ70 ล้านอยู่ที่ Lido ช่วงหน้าฝนไงช่วงหน้าฝนก็คือไปหลบฝนกันก็คือเป็นเทหลบฝนอยู่ที่ Lido เนี่ยที่กำลังจะจัดอีก2 วันนะวันนี้ผมเซตอัพส่วนงานเทใหญ่ก็คือจัด outdoor อยู่ช่วงหน้าร้อนกับหน้าหนาวโอเคซึ่งงานเทใหญ่เนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ย200 บูธ yes sir โอ้โหก็เป็น200 บูธที่คุณภาพจากการสมัคร 2,000 คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมีทีมงานคัดมีอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเยอะมากเลยนะคนสมัครเวนเดอร์ 2,000 ล้านเนี่ยสิ่งที่เราต้องพูดว่าเราต้องขอบคุณด้วยขอบคุณเวนเดอร์แล้วก็ขอบคุณยูเซอร์ที่มาเพราะว่าเราตั้งใจทำให้งานดีก็จริงแหละแต่ถ้าพวกคุณไม่มาหรือเวนเดอร์ไม่ได้เชื่อใจในทีมของเราอ่ะมันก็คงไม่สามารถคอนทินิวมาได้ถึงทุกวันนี้นึกภาพออกปะโอเคเราทำเพราะความชอบเราทำเพราะเราไปเสพรสนิยมต่างประเทศหรือไปนู่นนี่นั่นมาแต่สุดท้ายคนทุกคนที่มาก็ต้องมาจากการที่ตัดสินใจมาด้วยตัวเองถูกปะล่ะเราก็ต้องขอบคุณเขาที่เขาก็ยังเชื่อใจในการจัดของทีมไทสเตอร์ที่แบบเฮ้ยยังมาหาของทุกวันนี้ DM ในไทสเตอร์ก็คือต่างชาติบุ๊กิ้งหรือญี่ปุ่นบุ๊กิ้งที่จะแบบขอตารางไลน์อัพล่วงหน้าเพื่อมาหาของเหมือนอารมณ์เราไปต่างประเทศเราไปหาของเหมือนเราไปงานมาเลเซียใช่ก็เหมือนกันเขาก็มางานเราอารมณ์นั้นนะเราก็พยายามอยากให้งานเราเป็นอารมณ์นั้นเหมือนกันใช่ซึ่งจากวันแรก70 บูธเดินทางมาถึงวันนี้เทมีทั้งหมดกี่ครั้งแล้ว20 ครั้ง20พอดีเลยใช่ไหมงานกาชาติเนี่ยแต่เป็นงานกาชาติแบบ second hand กี่ปีอ่ะ20 ครั้งใช้เวลากี่ปี3 ปีครับ3-4 ปีครับก็เฉลี่ยปีหนึ่งประมาณ5 ครั้ง5 ครั้งคุณรู้สึกยังไงกับการทำเทมา20 ครั้งจากวันแรกก็ยังสุดท้ายงานเทพอยต์หลักๆคือเราอยากให้คนมาตามที่เราคิดตามรสนิยมนะแต่ภายในคือเราชอบช้อปปิ้งกูก็ซื้อของตั้งแต่วันแรกเหมือนที่เล่าให้ฟังอ่ะกูก็ไปซื้อเหมือนกันก็กูชอบช้อปปิ้งตัดเหมือนกันหลังร้านเหมือนกันก็สนุกแล้วก็จนทำจนเป็นแบบจะพูดว่าไงดีอะจนทุกวันนี้เวนเดอร์หลายๆคนก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่แบบเรารู้จักกันเป็นคอนเนคชั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้มีสิทธิ์ในการได้ล็อกนะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเราจะไม่มีการรับล็อกหลังบ้านหรือเป็นอารมณ์แบบแต่มือให้รู้จักกันต้องอันนี้ยกเว้นแบบเป็นพาร์ทเนอร์หรือกิจกรรมเพราะว่าเราก็มีระบบของเราที่ทำให้เรามาอยู่ได้ทุกวันนี้เหมือนกันนะใช่มันก็จะแบบใช่ที่คุณบอกว่าไทสเตอร์ใช่ไหมคือไทสเตอร์คืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยครับไทสเตอร์คือทีมจัดอีเวนต์ครับทีมจัดอีเวนต์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เกิดขึ้นพร้อมงานเทนี่แหละเทครั้งแรกเหรอใช่ก็คือแบบไทสเตอร์เป็นไม่เกิดไทสเตอร์เกิดครั้งที่3เกิดจากการทำ2 ครั้งแล้วรู้สึกว่ามันควรจะมีชื่อทีมอย่างจริงจังควรจะมีชื่อองค์กรชื่อทีมอย่างจริงจังก็เลยใช้คำว่าไทสเตอร์เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นทำไมถึงเริ่มรู้สึกว่าแบบต้องจริงจังอะหลังจากจบครั้งที่2เหรอได้เงินไงตอนนั้นไม่ได้ทำเฮาแล้วเป็นสิ่งเดียวที่ทำอยู่ได้เงินไงตอบได้รวดเร็วมากคือเห็นช่องทางในการแบบทำอาชีพจะพูดว่าใช่ครั้งรอดเดียวเดียวเป็นโกเดียวที่ตอนนี้เตะแล้วได้ตังค์กูเตะเลยไม่ได้คิดอะไรต่อแค่เอาใครเอาไปตึงแล้วก็เตะแม่งเลยคุณก็เทหมดหน้าตักเหมือนกันนะเอาจริงๆถ้าแบบดูแต่เบื้องหลังคือผมก็คิดว่าถ้ามันล้มก็ไปขายหมูปิ้ง300ก็ได้บ้างก็ชีวิตอ่ะจะล้มเหลวที่อะไรเยอะแยะก็ชีวิตอ่ะก็ไม่รู้ดิคือมาจากคนไม่พร้อมแล้วก็รู้สึกว่าถ้าล้มก็แค่ไปซื้อหมูปิ้งมาขายไหมเอาเงิน 300-400 ต่อวันมีหัวเรื่องมาร์เก็ตติ้งทำขายในแก๊ปก็ได้นี่มันก็มีทางออกของมันนี่แต่เราก็ไม่ได้จนลงกว่านี้หรอกมั้งนั่นคือความคิดประมาณนั้นอ่ะก็เป็นคนคิดอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าหมดหน้าตักได้ก็เลยก่อตั้งไทสเตอร์ขึ้นมาใช่ซึ่งคุณเป็นคนเดียวใช่ไหมเป็นมีพาร์ทเนอร์ด้วยไหมไม่เป็นเจ้าของคนเดียวแต่ว่าก็แบ่งหุ้นให้น้องด้วยแล้วก็คนที่ทำบางคนด้วยตั้งแต่ day 1ใช่ไหมตั้งแต่วันแรก day 1ทุกวันนี้ก็ยังมีคอมมิตเมนต์ว่ายังอยากทำให้มันเป็นบริษัทอีเวนท์ที่ดีแล้วก็จัดงานระดับโลกให้ได้แล้วก็จะให้คนที่ทำ day 1ได้ส่วนแบ่งเหมือนสตีฟจ็อบส์กูก็ฝันอย่างนั้นนะกูก็พยายามทำของกูอย่างที่ตั้งใจทำอ่ะในไทสเตอร์มีอีเวนต์อื่นด้วยได้ยินมีอะไรบ้างครับมีงานเทเลโฟนมีงานมอเตอร์ไซค์ก็เป็นแบบชื่อ Black Face ก็เป็นงานเกี่ยวกับ Custom Culture เหมือนแบบ Yokohama Hot Rod อะไรกันแล้วก็มีงานแบบ Union Dye มีงาน Workwear งานจัดที่ทรงวาดโกดังงานเฟอร์นิเจอร์ที่ทำกับ CDC ก็มีงาน Homester คอนเสิร์ตก็ทำงานแคมปิ้งก็ท
ทำหมดเลยเล่าให้ฟังหน่อยว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรตามขึ้นมาหลังจากที่แบบเพราะว่ามันเทมคือจุดเริ่มต้นใช่จุดเริ่มต้นหลังจากก่อตั้งไทสเตอร์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมีวิชั่นในการที่แบบจะพาทีมที่แบบอยู่กัน day one เนี่ยพยายามจะสร้างเป็นอีเวนต์ขึ้นมามันเป็นยังไงต่อมันก็มีโอกาสเข้ามามากมายครับเรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่เทหมดหน้าตักแล้วได้ไพ่ที่ดีพอได้ไพ่ที่ดีก็จะเรียกว่าไงอยู่ในจุดที่คนมองเห็นว่าน่าร่วมงานด้วยก็จะมีโอกาสมีเมสเสจมีอีเมลต่างๆเข้ามาว่าแบบมีพื้นที่มาเสนอหรือแบบอยากชวนไปโคแลบหรือแบบอยากชวนไปจัดงานเราก็เห็นภาพต่อว่ามันไปได้นะในพื้นที่อื่นแต่สิ่งที่เราต้องแบกต่อคือความเสี่ยงในการลงทุนนึกภาพว่าเหมือนเราเป็นแบบอินเวสเตอร์แล้วอ่ะเราก็ต้องเอาเงินไปลงทุนในพื้นที่อื่นในการจัดถูกไหมซึ่งค่าลงทุนก็ต้องมีค่าทีมงานค่าไฟค่าพื้นที่ค่าโปรโมทค่าแอดค่าต่างๆซึ่งพวกนี้เกิดจากเงินของเราที่เราต้องจ่ายออกไปหลังจากเทครั้งที่3เกิดขึ้นแล้วมันมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นต่อจำได้ไหมก็น่าจะเป็นงานรองเท้ามั้งอันต่อมาชื่องานจากงานสนิเกอร์คู่เราไม่เก่าเลยใช่ซึ่งคุณก็เป็นหนึ่งในพาร์ทเนอร์ใช่ไหมใช่ก็คือเราก็จัดอีเวนต์ชื่อเทเราก็ไปคุยกับรุ่นพี่ว่าคือเราจะมีรุ่นพี่หลายๆคนที่มีความชอบที่ถนัดในแต่ละด้านเลยเราก็จะแบบสมมติพี่เอเขาอยู่ในวงการสนิเกอร์พี่เอจัดงานรองเท้ากันไหมสมมติพี่ป๊อปอยู่วงการแคมปิ้งพี่ป๊อปจัดงานแคมปิ้งกันไหมอะไรอย่างนั้นเราก็จะมีคอนเซ็ปต์งานแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นในหลายๆงานให้มันไม่ซ้ำอ่ะพอด้วยความที่ก็ย้อนกลับมาคือคนชอบแต่งตัวแล้วบวกกับแต่งตัวทุกแนวมันก็เลยมีความชอบและการไปอยู่ในสังคมในหลายๆแนวแบบทีละนิดมันก็เลยทำให้เราอยากจัดงานในแนวที่เราชอบในหลายๆแนวให้ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราชอบแล้วเราคิดว่าน่าจะขายได้ซึ่งหลังจากเทครั้งที่3เกิดงานคู่เราไม่เก่าเลยใช่ที่ลีโดซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างคุณกับพี่เอใช่จัดงานรองเท้าถูกต้องจัดงานรองเท้าที่แบบคอนเซ็ปต์คือเอารองเท้าของเรามาขายใช่ไหมคอนเซ็ปต์ก็คือทำเป็นงานสนิเกอร์ที่ใครๆก็ใส่แบรนด์อะไรมาได้แค่นั้นเลยคือสมัยก่อนก็คนใส่สนิเกอร์ก็จะเป็นแบบแบรนด์นี้อยู่คอมมูนิตี้นี้แบรนด์นี้ฮะเราก็คิดว่างั้นก็เอาทุกคนมาอยู่รวมกันงานเดียวสิเริ่มต้นจากอย่างนั้นก็เป็นงานรองเท้าก็ทำมาได้ 4-5 รอบก็ไม่ได้ทำกันแล้วก็เขาเจอรองเท้าหมดตอนนี้ช่วงนี้ก็เบรกมันเป็นสตรีทแวร์ไงก็เบรกไว้ก่อนใช่ทำ 4-5 รอบเลยที่เดิมแล้วก็ทำหลายงานนะต้องไปเลื่อนดูจำไม่ได้แต่ทำเยอะมากมีงานที่เจ๊งและมีงานที่ได้กำไรมีงานที่ได้ชื่อแล้วก็มีงานที่ไม่ได้ชื่อเล่าอันที่เจ๊งให้ฟังหน่อยที่ไม่ได้ชื่อก็ได้ที่รู้สึกว่าได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้อะไรเงี้ยงานเขาค้อโอ้ยจำขึ้นใจเลยยังไงครับถ้าทีมผมดูอยู่เพื่อเขาค้อในทุกคนรู้เลยเฮียสุดพลังอ่ะมันเป็นงานแตะมือแล้วรุ่นพี่ทำอีเวนต์แล้วแม่งแบบทรงแม่งไม่ได้ตั้งแต่มีตติ้งแล้วอ่ะแต่สุดท้ายไปก็เพราะว่าคิดว่าแม่งน่าจะได้ไงเพราะแบบอันนั้นเป็นงานเฟสแรกๆมั้งที่เราไปทำด้วยแล้วแบบแม่งเป็นบทเรียนที่ดีมากแต่ก็เป็นบทเรียนที่เหี้ยเล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดขึ้นได้ไงมันเข้ามาได้ไงมันก็เกิดขึ้นจากการดิวทั่วไปที่ทุกคนก็ทักมาแบบเสนอพื้นที่หรืออยากร่วมงานด้วยแล้วเราก็แอคเซปต์คือเราก็จะแบบเลือกก่อนว่างานไหนเหมาะกับทีมเราถึงบอกว่าคือกูก็ไม่ได้แบบทำแม่งทุกงานอยากได้ตังค์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากทีมคือฉันชอบงานนี้และฉันอยากทำงานนี้นะน่าสนใจมันน่าสนใจโอเคงานพี่น่าสนใจผมอยากร่วมงานด้วยซึ่งเราก็จะพูดว่าไงดีไปทำโซนมาร์เก็ตในเฟสติวัลแล้วกันที่เขาขอเราก็ไปทำโซนแคมปิ้งของเราแล้วก็เป็นตลาดแบบไม่ได้แคมปิ้งขนาดนั้นเราก็เป็นแบบตลาดในเฟสติวัลแล้วก็ธีมแคมปิ้งหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งช่วยเดียเขาไม่ใช่ทีมจัดที่มืออาชีพมากพอ
ทีมที่ชวนเราไปด้วยมันก็เลยทำให้ทีมของเราต้องมารับภาระเหมือนเป็นคนจัดงานแทนอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องมาดูแลงานซึ่งมันโอเวอร์โหลดมากเว้ยบวกกับคนแม่งไม่ได้มาอย่างที่คิดแล้วบวกกับเป็นงานครั้งแรกๆที่เราไปจัดต่างจังหวัดแล้วเราพาเวนเดอร์ไปด้วยอ่ะมันค่อนข้างที่จะกดดันความกดดันของคนจัดงานคือไม่ได้เงินเยอะนะการจัดอีเวนต์น่ะเพราะว่าสุดท้ายพอมาหักโตลบจริงๆอ่ะมันแบบค่าใช้จ่ายเยอะมากเว้ยทีนี้คือสิ่งที่เราได้คือโอเคมันได้กำไรแต่สิ่งที่ทุกคนต้องได้ด้วยและคอนติเนียต่อกับเราได้คือเขาต้องขายได้ถูกไหมถ้าเขาขายไม่ได้มันคือปากการแบบ word of mouth แบบทีมจัดนี้ไม่ดีว่ะงานนี้ไม่ดีอย่าไปขายเลยถูกปะมันคือ word of mouth ของพ่อค้าแม่ค้ามันคือการแบบเฮ้ยมึงงานนี้ขายเป็นไงมึงงานนี้ขายเป็นไงมันคือ insight อ่ะซึ่งเราค่อนข้างแคร์เรื่องนี้มากงานเทย้อนกลับไปอะมากถึงขั้นแบบเรื่องนี้เป็นตัวอย่างให้เลยอะงานเทรอบที่มีพายุโนรูมาจำไม่ได้แล้วซีซั่นไหนสักหน้าหนึ่งที่ไม่มีฝนน่ะแต่มีพายุเฮี้ยเนี่ยมาพายุโนรูเป็นพายุที่บ้านแม่งพังแล้วคือถ้าจัดอีเวนต์คือต้องเจ๊งอ่ะต้องล่มอ่ะแล้วแม่งเสือกมาวันที่กูจัดงานเทใหญ่เฮี้ยมากอ่ะเพราะเป็นตลาดเอาท์ดอร์ทั้งหมดและลองนึกภาพอยู่ทุกคนแม่งเปียกสิ่งที่คิดคือทำยังไงดีวะแม่งไม่มีประสบการณ์เลยเว้ยตัดสินใจรอบนั้นคือรอบที่ขาดทุนตัดสินใจแบบเช่าเต็นท์โดมอ่ะเหมือนเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะ เช่าปิดแม่ง300 เมตรเลยอ่ะเสียเงินไป 2-3 แสนอ่ะขาดทุนกว่าเดิมอีกรอบนั้นอ่ะแต่ก็เป็นการซื้อใจคู่ค้าว่าแบบเราก็เทคแคร์เขาว่าแบบเราก็ไม่ได้เตรียมการรับมือเหมือนกันจะไปเลื่อนงานก็ไม่ได้ถึงภาพบอกว่า นั่นแหละอันนั้นก็เฮียย้อนกลับมาเขาคอคือหลักการเดียวกันเราก็ต้องให้เวนเดอร์อ่ะเชื่อใจเรามากที่สุดในการที่เราพาเขาไปขายนึกภาพออกปะหรือเราไปจัดอีเวนต์ตรงนั้นเหนื่อยเพราะคนมาไม่ตรงทาร์เก็ตไม่ได้ออเดียนไม่มีงานก็เหมือนทีมเราไปช่วยเขาจัดอีกมันก็เลยแบบมีอะไรที่มันแบดหลายอย่างจนแบบมันโอเวอร์โหลดไปหมดเว้ยมันก็เลยทำให้แบบรอบนั้นเป็นบทเรียนที่เราตัดสินใจเลยว่าเราจะเลือกพาร์ทเนอร์ที่ดีกว่านี้แล้วก็ให้ทีมดับเบิลเช็คกว่านี้เพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นครั้งแรกๆเลยมั้งใช่ก็เฮี้ยแต่เล่าความเฮี้ยไม่ออกแต่เฮี้ยเข้าใจอยู่มันเป็นหลายสิ่งที่ถาโถมเข้ามามันโอ้โหไอ้เฮี้ยก็ถึงขั้นแบบทีมงานกูต้องไปขุดดินน่ะไอ้ศาสตร์ขุดดินเพื่อให้รถพ่อค้าแม่ค้าเข้าอ่ะคิดดูดิซึ่งจริงๆมันต้องเป็นทีมงานคนจัดเอาอะไรมาเอาหินมาเกลี่ยหรืออะไรเป็นโคลนแดงฝนตก ซึ่งคนจัดมันก็ต้องมาเคลียร์พื้นที่มาอะไรสุดท้ายคือทีมตลาดต้องไปเคลียร์ไปเกลี่ยพื้นมันไม่ใช่เรื่องไงอันนั้นก็โหพูดแล้วเนี่ยมันค่อยๆนึกออก มันก็ไม่ได้ดีมากแต่มันก็สนุกคือสุดท้ายคือมันก็เป็นประสบการณ์ที่เฮี้ยแต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ถ้าเล่าตอนเนี้ยแม่งก็ส้นตีนเลยก็สนุกแล้วมีอีเวนต์ไหนอีกที่รู้สึกว่าที่แบบอะไรที่จำไม่ลืมเหรออาจจะเป็นเทรอบสิ้นปีที่แล้วที่ทำกับโยชิที่โคแลบกับญี่ปุ่นจำไม่ลืมอาจจะเป็นโมเมนต์เล็กๆที่ผมจำไม่ลืมคือผมไม่ได้นึกว่าสิ่งที่ผมทำจากความชอบอ่ะมันจะไป appreciate ให้แบบเราสามารถโคแลบกับญี่ปุ่นได้จริงๆตามสิ่งที่คิดอ่ะแล้วคือโอเคโยชิเป็นเพื่อนผมแต่ว่าทีนี้ผมไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาบริษัทเขาที่เป็นแบบโตเกียวซิตี้ฟรีมาร์เก็ตอะไรเนี่ยมาโคแลบเรชั่นหรือมาออกบูธหรือมา PR หรือมาทำรายการจริงจังหรือเอาอินฟูญี่ปุ่นมาถ่ายนั่นคือสิ่งที่ผมแบบเชื่อไม่ได้คิดว่าชีวิตนี้คือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่อะแต่ไม่ได้คิดว่าชีวิตนี้สิ่งในความชอบตรงเนี้ยมันจะทำให้เราได้ถึงขนาดนี้ที่โคแลบกับประเทศที่เราชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนมาเยอะมากโยชิขายของหมดเอาซาโตซี่มา200ตัวขายหมดอย่างเงี้ยแฮปปี้ศิลปินญี่ปุ่นที่เป็นเพื่อนเราที่นู่นมาวาดรูปขายของได้อย่างเงี้ยเราแฮปปี้เราคิดว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราชอบมันค่อนข้างตอบโจทย์กับเพื่อนเราหลายๆคนในระดับโลกแล้วแบบเรารู้สึกว่า
อันนี้อาจจะเป็นความสนุกในภาคต่อที่เราอยากทำกับไทสเตอร์เพราะว่าแบบมันก็มีเพื่อนเกาหลีเพื่อนมาเลเซียเพื่อนหลายๆคนที่อยากจะมาจอยในอีเวนต์เราก็อยากจะทำให้พูดว่าไงประเทศไทยมันอินเตอร์เนชั่นแนลขึ้นมั้งเพราะสุดท้ายณปัจจุบันนี้ไทสเตอร์ก็ยังอยู่ในอุตสาหกรรมของคนจัดอีเวนต์น่ะนึกภาพออกปะเราก็อยากจะส่งเสริมให้ประเทศไทยมันเป็นประเทศน่าเที่ยวขึ้นททเข้าได้นะโปรดิวเซอร์ไงแม่งรู้ช่วงประมาณนั้นแหละก็ถือว่าเป็นอันนี้คือพาร์ทอีเวนต์แล้วยูเซตมาตอนไหนอ่ะยูเซตก็มาช่วงทำไทเตอร์ไปได้ปีครึ่งก็ประมาณก็เริ่มมีเงินประมาณนึงก็เริ่มรู้สึกว่าอยากเปิดร้านของตัวเองเริ่มต้นจากคำพูดง่ายๆตรงนั้นในใจถ้าย้อนกลับไปก็คือเป็นคนซื้อมาขายไปอยู่แล้วเพราะเป็นคนชอบแต่งตัวก็จะซื้อเสื้อผ้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะขายในเฟซหรือเอาไปฝากขายเพื่อนที่ร้านหรือไปขายตามตลาดกลางคืนก็จะพูดว่าไงก็แลกเปลี่ยนแล้วก็ขายมาอยู่แล้วแต่ไม่ได้ขายเป็นอาชีพส่วนใหญ่เป็นยูเซอร์เป็นคนเสพเทรดบ้างเทรดบ้างขายบ้างแต่ก็แบบซื้อซะเยอะแล้วก็แบบเวลาพี่ปูชวนแต่ก่อนก็งานชี้งานลูกเกอร์ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ไปขายงานชี้งานลูกเกอร์ไปโลกไปปล่อยของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าพอทำเทไปก็รู้สึกว่าของเราแม่งเยอะเกินไปแล้วเพราะแม่งเสือกชอบช้อปปิ้งซื้อไม่หยุดแล้วก็แบบเริ่มเยอะเกินไปจนเริ่มรู้สึกว่าเราน่าจะเปิดร้านสักร้านหนึ่งไหมอะที่มีของที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นจากในหัวอย่างนั้นซึ่งตอนแรกก็จะเปิดข้างร้านโยตรงสะพานควายเพราะว่ามันปล่อยเช่าพอดีก็ไปดูที่แต่ทีนี้ก็แบบไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่เพราะว่ามันต้องบิวอินข้างในเยอะแล้วด้วยความที่เราไม่ได้เป็นพ่อค้าหรือเราไม่ได้คนทำธุรกิจนี้เลยนะพ่อเป็นแค่คนชอบฉะนั้นเราไม่รู้ว่ามันต้องลงทุนเสื้อผ้าเท่าไหร่เราไม่รู้ว่ามันต้องอินเฉลี่ยยังไงนู่นนี่นั่นแต่มันอาจจะเกินบัดเจ็ตของเราสิ่งที่เราทำก็คือนั่นก็แค่ซื้อของต่อไปแล้วหาที่ที่ใช่ก็รอจนมาเจอบางตั้มเนี่ยบางตั้มจนมาเจอเสียตั้มเนี่ยเขาโพสต์พอดีว่าแบบมีห้องให้เช่าอะไรอย่างนั้นที่โกดังแล้วมันเป็นมูดอย่างที่เราอยากได้พอดีมันแบบมันก็ค่อนข้างที่จะเดสตินีอ่ะแบบมันก็พอดีแล้วพอเราไปดูเราก็ตัดสินใจเอาเลยแล้วเราก็ทำเลยก็ทำจากการที่เอาเสื้อจากที่บ้านนั่นแหละมาแขวนขายแสดงว่ายูเซตเนี่ยเกิดตอนช่วงนั้นเลยใช่ไหมใช่เปิดร้านแบบตั้งชื่อนี้ตอนช่วงเวลานั้นเลยใช่แล้วทำไมถึงชื่อยูเซตอ่ะทำไมถึงชื่อยูเซตมันแปลว่าอะไรก็มันแสดงมาจากคำว่า USA กับคำว่า use มารวมกันเป็น usage USA ก็คืออเมริกานั่นแหละ USA กับ use ที่ใช้ก็เลยแบบแล้วพอ usage มันก็เลยเป็นแปลเป็นแบบคำว่าแบบประเพณีด้วยแล้วด้วยมันก็แบบรวมกันได้เยอะมันใช้ได้หลายคำก็เลยใช้คำนี้usage ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นใช่เริ่มต้นจากตรงนั้นกี่ปีแล้วครับ usage 3 ปีครับ3-4 ปีผมว่าหลายคนคงรู้จักร้านยูเซตอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักร้านยูเซตคือร้านสไตล์ประมาณไหนนิยามว่าโมเดิร์นวินเทจใช่ครับนิยามแบบชัดเจนว่าโมเดิร์นวินเทจครับมันก็คือ2อย่างควบรวมใช่เป็น2อย่างควบรวมเพราะจะพูดว่าดีของที่ร้านทุกชิ้นผมเป็นคนแฮนด์พิกไงทีนี้คือผมก็จะเลือกจากฟีลลิ่งและความชอบของผมอ่ะมันก็จะค่อนข้างที่จะเป็นตัวผมประมาณหนึ่งและเป็นความต้องการของลูกค้าประมาณหนึ่งทีนี้มันก็เลยจะค่อนข้างที่จะโมเดิร์นไปเลยแบบวินเทจก็มีโมเดิร์นก็มีใช่อย่างโมเดิร์นนี่จะเป็นของประเภทไหนจริงๆก็มีตั้งแต่เจแปนยันอิตาลีเลยนะก็คือมีหมดอ่ะด้วยความที่เล่นหมดไงไม่ได้บอกว่าเล่นลึกหรือเล่นหมดขนาดนั้นแต่เป็นคนที่เสพเยอะพอช่วงแบบทำเครือข่ายฮะก็เสพแบบลักเก็ตเอาเล่นนะมันก็ต้องรู้เรื่องพวกสูตรพวกอะไรพอมายุคยีนก็เสพยีนยุคทหารก็เสพทหารยุคทหารเรือเสพทหารเรือยุคเฟนเวิร์กเสพเฟนเวิร์กเราก็เสพมาเรื่อยๆในแต่ละยุคที่แต่งตัวตามทุกคนนั่นแหละแล้วมันก็กลมกล่อมจนเราก็เลือกสิ่งที่เราชอบหลายๆอย่างมารวมกันใช่เริ่มต้นจากตรงนั้นเลยแค่นั้นเลยจนเป็นยูเซตใช่จนเป็นยูเซตถึงวันนี้ถูกต้องเริ่มต้นจากความชอบเอาเสื้อผ้าที่บ้านมาลองขายที่ร้าน
แล้วก็เริ่มไปลองสั่งของเริ่มไปลองซื้อของเรื่อยๆจากการที่ไม่เข้าใจลูกค้าเลยก็พยายามเข้าใจมากขึ้นก็จนทุกวันนี้ก็คือสนุกกับมันมันเหมือนแบบพูดว่าไงดีอะถ้าสำหรับเรามันไม่ใช่เป็นเหตุผลว่าเราเปิดยูเซจทำไมแต่เราแค่รู้สึกว่าแม่งเป็นเหตุผลเหมือนให้กูได้ช้อปปิ้งต่อ เหมือนแบบว่าโอเคเราซื้อมาคำตอบ เสพติดการช้อปปิ้งใช่มันแบบโอเคเรามีร้านที่เราขายของได้ด้วยนะเปิดของได้ด้วยนะแต่สุดท้ายอีกมุมนึงคือเราก็รู้สึกว่า recycle to reuse มั้งเราก็ยังชอบคอนเซปต์นี้เพราะเรารักโลกเราก็รู้สึกว่าโอเคเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในร้าน second hand แต่เราก็ทำให้คนใช้ของมือสองแล้วก็เอาของที่ไม่มีค่าสำหรับบางคนมามีค่าสำหรับอีกคนหนึ่งอะเราว่านี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเห็นด้วยครับเพราะว่าเชื่อทุกวันนี้เราเสพเยอะนะเว้ยฟาสต์แฟชั่นเราก็เสพเวลาแต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าโลกมันก็ร้อนขึ้นอะตลาดแฟชั่นมันก็ผลิตเสื้อผ้าทุกวันแต่มันจริงอะแต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าคนทุกคนมีทั้งของใหม่และของที่สามารถรีไซเคิลใช้ได้มันก็ค่อนข้างที่จะลงตัวประมาณนั้นครับผมก็เลยซื้อของเรื่อยๆเลยซื้อของที่ผมคิดว่ามันใช่และมันชอบแล้วก็ความรู้จากสิ่งที่แต่งตัวสะสมมาเรื่อยๆนี่แหละเหมือนระบายความชอบเลยซื้อจริงแบบคุณน่าจะเข้าใจจุดนี้เข้าใจครับ ประมาณนั้นครับก็เท่ากับว่าปัจจุบันเนี่ยก็ทำ2สิ่งหลักๆก็คือไทสเตอร์ที่แบบในไทสเตอร์ก็จะมีหลายอีเวนต์มากมายที่เกิดขึ้นใช่ครับเนาะหลักๆจะเป็นเทใช่ครับแล้วก็อาจจะมีอื่นๆเข้ามาแล้วแต่โอกาสใช่ครับแล้วก็ยูเซจใช่ตอนนี้หลักๆก็ยูเซจก็เป็นเริ่มเป็นธุรกิจมากขึ้นอย่างที่บอกคุณจากตอนแรกเป็นความชอบตอนนี้ก็มี2สาขามีไปทำป๊อปอัพที่ญี่ปุ่นมีทำสินค้าของตัวเองก็คือเริ่มเป็นบิสเนสที่จากความชอบก็เป็นบิสเนสมากขึ้น2สาขามีที่ไหนบ้างนะครับมีที่ทรงวาดกับที่สุขุมวิทครับที่เดิมใช่ที่ทรงวาดนี่เพิ่งเปิดผมยังไม่ได้ไปเลยเปิด3 เดือนเองมั้งเวิร์กอยู่เป็นไงบ้างครับที่ทรงวาดก็เป็นแลนด์มาร์คที่ดีครับเป็นจุดที่เทรนดี้ใช่แล้วก็ต้องหาของไปตอบโจทย์ลูกค้าคือสุดท้ายในโจทย์ตอนนี้ของยูเซจคือไม่ใช่โจทย์ว่าต้องหาของสุดหรือต้องหาของที่แบบเป็นแค่สไตล์เราแล้วแต่โจทย์ตอนนี้ของยูเซจคือมันต้องเป็นธุรกิจเสื้อผ้าที่โมเดิร์นวินเทจที่มันอยู่รอดและยั่งยืนนึกภาพบอกปะมันก็จะต้องมีจุดที่มีของที่ดีมากขึ้นและมีของที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นและมีเซอร์วิสที่ดีมากขึ้นเพื่อให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีมากขึ้นเราตอนนี้พอยต์เป็นอย่างนี้มันเลยทำให้เราสนุกกับการที่พยายามหาสินค้าที่ดีหรือพยายามอัปเกรดหรือพยายามเข้าใจลูกค้ามากขึ้นมันก็เลยสนุกแล้วในฝั่งของงานเทหรืองานอีเวนต์คุณมองภาพเหมือนกันอย่างงานเทงานอีเวนต์คือเราจะจัดให้น้อยลงเพราะเราไม่อยากให้มันเป็นอารมณ์งานกาชาดวินเทจเราอยากจัดให้น้อยลงแต่ใหญ่ขึ้นสมมุติ200ล้านค้าเราอาจจะไปหาที่ใหม่จัด400ล้านไหม400ล้านค้าอะไรอย่างนั้นใช่แต่400นี่กาชาดอยู่นะก็อยากลดโบว่ะแล้วทำไมประเทศไทยจะมีแบบลดโบไม่ได้วะก็อยากจัดอย่างนั้นเหมือนกันก็แค่คิดว่าคนไทยมีที่ที่ดีมีของที่ดีมันก็ควรมีที่ที่มันระบายของที่ดีดีวะเราคิดในมุมนั้นไงแต่ถ้ามันทำได้จริงๆมันสุดยอดเลยนะยิ่งใหญ่เลยนะมันก็เท่แต่มันก็ยากแต่สิ่งที่เราพยายามทำคือเราก็พยายามตอกย้ำมันและพยายามทำในมอตโต้ที่เราทำมาเรื่อยๆใช่เป็นกำลังใจให้ครับครับคุณเคยคิดไหมว่าถ้าสมมติวันนี้คุณแบบไม่ได้ทำอีเวนต์ไม่ได้ขายของคุณจะทำอาชีพอะไรเคยแต่ว่าโอ้โหคำถามนี้คุณแม่งแบบคุณทำมันเยอะมากผมเป็นช่างภาพผมคิดเลยเป็นช่างภาพทำไมถึงเป็นช่างภาพก็มีกล้องอยู่แล้วมีแม็กอยู่แล้วก็แค่คัลเลอร์เกรดแล้วก็ไปถ่ายรูปคิวละ 5,000 ก็ได้นะเรามีความรู้อีกมีเรื่องโปรดิวอีกถ่ายวิดีโอก็ได้ทำคอนเทนต์ก็ได้แสดงว่าคุณชอบดิเป็นคนชอบทำรูปชอบสร้างภาพชอบก็ประมาณนั้นก็เป็นคนที่คิดว่าเอาตัวรอดได้แต่ก็ทุกวันนี้ก็จะพูดว่าไงดีมีขึ้นมีลงอย่างการที่มาเปิดทรงวาดก็ช่วยซัพพอร์ตในเรื่องของสุขุมวิทที่ยอดมันไม่สเตเบิลนี่ก็มาซัพพอร์ตมันไม่ใช่แบบขนาดนั้นไงแต่สุดท้ายมองเป็นธุรกิจไปแล้วว่ามันต้องตอบโจทย์ลูกค้า
มากกว่าตอบโจทย์เราแล้วอ่ะใช่แต่ผมก็เชื่อว่าแบบคุณน่าจะไม่หยุดแน่นอนอะหมายถึงว่าพอฟังเรื่องราวของคุณมาทั้งหมดอะโอ้โหคุณกล้าที่จะล้มอะคุณเป็นคนที่แบบกล้าที่จะทำต่อให้แบบไม่พร้อมต่อให้แบบไม่มีความรู้แต่ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่กลัวว่าแบบมันจะผิดพลาดใช้คำว่า high risk high return อย่างผมไปญี่ปุ่นใช่ไหมผมก็ไปเป็นแบบดิสติบิวเตอร์ก็ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เอาของเขามาขายก็ต้องลงทุนเอามาขายที่ยูเซนเนี่ยเราก็พยายามแบบทำเป็นดิสติบิวเตอร์แบบอย่างมิลิเทอรี่เราก็ไปรู้จักไดจิเราก็เอาของเข้ามาขายนี่จะทำป๊อปอัพมิดแอนด์กรีดอีกเขาจะบินมาจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยทำคอมมูนิตี้มันก็เป็นสิ่งที่พูดว่าไงยูเซนก็พยายามทำให้มันเติบโตขึ้นในสิ่งที่ไม่ใช่แค่วินเทจอย่างเดียวนึกภาพออกปะวินเทจคือฉันก็ซื้ออยู่แล้วทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นก็ซื้ออยู่แล้วแต่สิ่งที่ตอบโจทย์มากกว่าคือคอมมูนิตี้ของคนที่ชอบและลูกค้าที่จะไปกับเราแบบยั่งยืนอ่ะมันจะทำให้ยูเซจอยู่ได้แบบจริงๆที่ไม่ใช่แค่แบบโอ้ยวันนี้ของหัวขายได้เว้ยอะไรอย่างนั้นไงแต่วันนี้แบบทุกคนอยากมาช้อปปิ้งที่ยูเซจเพราะว่าอ้าวสินค้าดีราคาตอบโจทย์ไปต่อได้หรือจะไปซื้อไปใส่ก็ได้แล้วแต่สุดท้ายคือทุกคนได้มาเจอกันเราคิดในมุมนี้แสดงว่าแพชชั่นของคุณทั้งหมดคุณก็ได้ทดลองทำหมดแล้วแหละเนาะเท่าที่ฟังดูอะใช่ก็เรียกได้ว่าก็ทดลองทำมาเยอะแต่สุดท้ายอย่างตอนเนี้ยเราก็ต้องหาแพชชั่นใหม่เพื่อทำอย่างตอนนี้คือเราก็อยากเปิดusage flagshipแบบร้านใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้บัดเจ็ตถูกไหมมันก็ต้องเก็บหอมรอมริบเก็บเงินหาของเว็บไซต์ก็อยากเปิดแบรนด์ก็อยากทำแต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็ต้องมันนี่ทั้งนั้นมันก็มีสเต็ปของมันในการเติบโตเราก็อยากมีทีมแบบคุณที่แบบมีทีมหลังบ้านมีทีมไลฟ์มีทีมอะไรแต่สุดท้ายแม่งเกิดจากความชอบหรือเปล่าปะทุกวันนี้ยังทำคนเดียวแบบว่ามีสตาฟที่ร้านมีอะไรมีสต็อกนิดหน่อยแต่ก็คือโอลี่มีซะเยอะมันก็ควรที่จะมีทีมมีอะไรอย่างจริงจังเราก็พยายามที่จะปูให้มันเริ่มเป็นความชอบที่เป็นบิสเนสที่มั่นคงและทีมเราก็ไปต่อได้อะมันก็จะสนุกขึ้นไงเราไม่ได้อยากสนุกคนเดียวแล้วไงตอนนี้เราแบบเป็นไฟแบบเฮียอยากเอาเด็กที่ร้านมาช้อปปิ้งด้วยอย่างเงี้ยซึ่งรอดูครับ usage flagship store ได้ครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีป๊อปอัพที่ญี่ปุ่นอีกเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมีป๊อปอัพที่ Memory Band ด้วยได้เลยรอเลยนะครับรอเลยครับวันที่เท่าไหร่นะ29-30ใช่เสาร์อาทิตย์ก็เดี๋ยวผมจะเอาเรียกว่าไงดีวะเอาคอลเลกชันของตัวเองดีกว่าใช้คำนี้เอาคอลเลกชันที่ชอบจากร้านยูเซจนี่แหละที่คิดว่าชาว Memory จะชอบเนี่ยเอามาป๊อปอัพที่นี่ครับ2 วันเนาะ2 วันครับก็ตามมาดูกันได้ครับว่าคุณแม็กยูเซจเนี่ยจะเอาอะไรมาโชว์เอาอะไรมาขายได้ครับก็เป็นคอนเซปต์เดิมนะครับก็อยากให้มาเจอกันมาเซฮายเทคแคร์คือไม่ได้จำเป็นต้องซื้ออะคือร้านผมไม่ได้คอนเซปต์ซื้อเลยนะเว้ยคอนเซปต์ของผมคือมาเจอมาลองจับดูว่าสินค้าเนี้ยมันดีไม่ดีมันใช่มันแพงเพราะอะไรหรือมันลองใส่ก็ได้คือผมค่อนข้างที่จะเทคแคร์ลูกค้าแบบนี้เพราะว่าคนทุกคนเขาอยากรู้ว่าของดีมันเป็นยังไงนะครับว่าฉะนั้นป๊อปอัพที่นี่ก็สามารถมาลองได้แล้วก็มาเทสได้หมดเลยนะครับจะได้รู้ว่าแมททีเรียลทั้งหมดมันเป็นยังไงมาพูดคุยกันได้ใช่ไม่ต้องซื้อก็ได้มาใส่ถ่ายรูปก็ได้อะมาเช็คอินก็ได้ครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับครับผมพอฟังมาถึงตรงเนี้ยคุณก็ต้องผ่านเรื่องไม่ดีมาบ้างแหละช่วงแบบเบิร์นเอาท์ช่วงอะไรเงี้ยมีบ้างไหมมีตลอดหมายถึงว่าวันนี้ก็ยังมีฮะก็คนทุกคนก็ต้องเบิร์นเอาตลอดปะมันก็มีเรื่องที่เหนื่อยและเรื่องที่เครียดในหลายโมเมนต์มันก็มีวิธีการเบิร์นเอาท์แตกต่างกันไปแต่ว่าอย่างเราถ้าเราเหนื่อยมากๆคนที่อยู่กับเราก็คือแม่สิ่งที่ดีที่สุดคือกอดแม่ถ้าสำหรับเราเราก็จะกลับบ้านไปกอดแม่ดีต่อมาคือกอดหมากอดแม่กอดหมาแค่นั้นเองแล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเรื่องใหม่เขาเป็นคนที่ต่อให้วันต่อให้วันนี้จะเฮี้ยยังไงอ่ะพรุ่งนี้มันอาจจะมีเรื่องที่เฮี้ยกว่านี้ก็ได้เว้ยจริงต่อให้วันนี้เราจะรู้สึกว่าเราไม่มีตังค์แล้วพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีตังค์กว่านี้ก็ได้ฉะนั้นคือเราควรมีความสุขกับมันในความเฮี้ยนี้แหละ
มันไม่ได้มีชีวิตที่เพอร์เฟกต์เต็มร้อยแต่มันอาจจะเป็นชีวิตที่เปรี้ยวบ้างหวานบ้างแต่ก็คือชีวิตนี่คือสิ่งที่เราคิดเราก็เลยแค่รู้สึกว่าถ้ามันท็อกซิกเราก็ควรที่จะพูดกับใครสักคนหนึ่งมั้งถ้าให้แนะนำคนที่ฟังพูดกับใครสักคนหนึ่งที่คุณเชื่อใจแล้วก็เหนื่อยอ่ะกอดหน่อยได้ไหมแม่ช่วงนี้ทำงานเยอะมากเลยซื้อของเยอะมากเลยไม่เหลือตังค์แล้วพูดไปเถอะมันคือการระบายกับคนสักคนหนึ่งอ่ะแล้วเราก็จะมีแรงอีกทีหนึ่งเลยเราก็จะแบบตื่นเช้ามาก็เฮียกูเกิดใหม่แล้วทำใหม่อาจจะเจอเรื่องที่เฮียเหมือนเดิมก็ได้แต่สุดท้ายนี่ก็คือชีวิตซึ่งในชีวิต24 ชั่วโมงมันคงไม่ได้เฮีย24 ชั่วโมงหรือเปล่าวะมันก็มีเรื่องที่อาจจะดี8 ชั่วโมงเฮีย14 ชั่วโมงแล้วแต่คนจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ฟังดูแล้วก็แอบทำได้ยากสำหรับบางคนเหมือนกันนะมันก็ยากนะเพราะว่าคนทุกคนเราตอบไม่ได้ว่าคนทุกคนมีการระบายความเครียดหรือความท็อกซิกยังไงแต่สิ่งที่เราตอบได้คือเราควรรักตัวเองต่อให้เราจะไม่เหลือใครแล้วสิ่งที่เราควรรู้คือเราควรรักตัวเองถ้าเราไม่รู้เราจะระบายกับใครก็ลองไปพูดกับตัวเองหน้ากระจกดูกูเหนื่อยนะมึงรู้ตัวไว้นะกูเหนื่อยลองคุยกับตัวเองดูแล้วมันอาจจะเป็นการแค่พูดเล็กๆน้อยๆหรือถ้าไม่รู้ทำอะไรจริงๆนะนี่แนะนำไปหลายคนแล้วเหมือนในหนังเลยมึงลองไปตะโกนสักทีนึงอะพูดทำบทดิ้งง่ายๆเลยไอ้เหี้ยพูดดังๆไปตะโกนสักทีนึงอะแล้วมึงจะรู้ว่าการตะโกนสุดปอดทีนึงมันปล่อยให้มึงหายเครียดได้จริงๆเว้ยในสิ่งที่มึงยกอยู่หรือแบกอยู่แบบสุดปอดอะแต่ว่าจะไปตะโกนตรงไหนก็ดูดีๆนะใช่ก็ดูดีๆนะก็มีวิธีการเบิร์นเอาท์หลายแบบนั่นคือสิ่งที่คุณดิวกับภาวะตัวเองเวลาเบิร์นเอาท์ใช่ก็คงถ้าไม่ไหวจริงๆก็ถ้าอยากได้คำพูดจริงๆก็คงปรึกษาคนที่เขาสำเร็จ ถ้าให้แนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าวันนี้เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วขายก๋วยเตี๋ยวไม่ดีจะไปคุยกับคนขายก๋วยเตี๋ยวไปไม่ดีหรือคนขายก๋วยเตี๋ยวที่ยอดขายดีเหมือนกันถ้าวันนี้ชีวิตเราเศร้าเราคงไม่โทรไปปรึกษาเพื่อนที่เศร้าเหมือนเราก็คงโทรไปปรึกษาเพื่อนที่สำเร็จหรือมีกำลังใจให้เราปะนั่นก็คือสิ่งที่จะพุชเราได้ระดับหนึ่งครับผมว่าสิ่งนี้คนที่ฟังน่าจะแบบทุกคนเหนื่อยแหละผมยังเหนื่อยเลยครับแล้วคุณมองว่าตัวเองประสบความสำเร็จไหมวันนี้ไม่มองว่าถ้าความสำเร็จของเราคือเงินอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นความสำเร็จในเรื่องของการได้ลองทำหลายอย่างอาจจะใช่แต่ไม่ได้สำเร็จขนาดนั้นนะเพราะว่า นี่มันแค่ครึ่งชีวิตที่ทำความชอบมาแค่ส่วนหนึ่งเองอะสุดท้ายคนทุกคนมันก็จะมีความชอบเรื่อยๆเจออะไรใหม่ๆเรื่อยๆเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็จะเจอแบบโมเมนต์ใหม่ๆexperience ใหม่ๆถูกปะเราก็จะได้ไอเดียได้ประสบการณ์ได้อะไรที่ เรารู้สึกว่ามันต่อยอดได้มันทำอะไรได้มันก็จะมีความสนุกในชีวิตที่เข้ามาเพิ่มขึ้นอ่ะบวกกับเราเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆมั้งเราเลยไม่ได้รู้สึกสมมติยูเซนมันมั่นคงมีแฟลกชิพแล้วเราอาจจะชอบซื้อของต่อแต่เราอาจจะอยากทำอย่างอื่นต่อก็ได้เพราะเราก็รู้สึกว่าชีวิตเราก็ยังใช้ชีวิตต่อนี้เราก็ลองไปหาความชอบต่อสมมติเราอาจจะไปเรียนทำเครื่องเงินหรือไปปลูกไร่กาแฟแล้วทำแบรนด์กาแฟดิฟแต่ทางยูเซก็ยังอยู่นะฉันก็ยังชอบช้อปปิ้งไทเซอร์ก็ยังอยู่อีเวนต์ก็ยังมีความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าในมุมเราตอนนี้คือเราแฮปปี้มากกับสิ่งที่อยู่ตอนนี้แต่ก็มีแรงเสียดทานที่เยอะเพราะว่าสุดท้ายมันก็คือการสู้กับชีวิตซึ่งทุกคนก็ต้องสู้กับชีวิตแรงเสียดทานแต่ละคนไม่เหมือนกันจุดแบกรับไม่เหมือนกันจะพูดว่าไงแต่ละคนมีปมแล้วมีความต้องการไม่เหมือนกันนะฉะนั้นความสำเร็จหรือ point ปลายทางชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเราทำโอเคทุกคนอยากรวย point ง่ายๆทุกคนอยากมีเงินเว้ยทุกคนอยากรวยอยากได้เงินแต่สุดท้ายมันต้องมีความสุขด้วยนะการได้เงินถ้าสำหรับเราถ้าสำหรับเราคือเราต้องมีความสุขด้วยนะในการที่เราเหนื่อยในยุคนี้นะในมุมเราคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดแบบเราแต่เราแค่รู้สึกว่า
ทุกความเหนื่อยของเราตอนเนี้ยที่อยากได้เงินน่ะเราต้องมีความสุขกับมันด้วย เราเลยพยายามสนุกกับมันและมีความสุข โอเคครับสุดท้ายแล้วให้คุณแม็กฝากร้านและงานต่างๆ ได้ครับก็ฝากร้านยูเซตนะครับก็เป็นร้านโมเดิร์นวินเทจนะครับที่มีหลากหลายและกันมีตั้งแต่แบรนด์เจแปนแบรนด์ US แล้วก็มีทั้งวินเทจตั้งแต่เลกูล่ายันท็อปเทียก็คือมีหมดตามที่ผมชอบนะครับก็ลองแวะมาดูได้มี2 สาขานะครับแล้วก็ไทสเตอร์ก็จะมีอีเวนต์ดีๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีงานที่น่าติดตามตามไลน์อัพสามารถติดตามได้ใช่ แล้วก็ฝากป๊อปอัพด้วยครับเดี๋ยวยูเซจะมีป๊อปอัพที่ Memory Band วันที่ 29-30 ครับผมก็จะมาป๊อปอัพที่ร้านจานเต่านะครับก็อันนี้ก็จะมีสินค้าคอลเลกชันที่เรียกว่าเป็น My List ละกันที่เหมาะกับที่นี่และเหมาะกับเพื่อนๆชาว Memory เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอะไรก็แอบสปอยด้วยมีคมฮาร์ดนะใช่คมฮาร์ดมีครับคมฮาร์ดมีก็จะมีพวกวินเทจคมฮาร์ดด้วยมีอะไรด้วยเอามาด้วยก็ยังไงก็ รักอยู่ ฝากติดตามชมแล้วกันครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับคุณแม็กยูเซตครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ